จงใช้ชีวิตเพื่อตัวเองตั้งแต่วันนี้ไม่ต้องรอให้ลูกโตไม่ต้องรอให้โครงการใหม่ที่รับผิดชอบเสร็จก่อนไม่ต้องรอรถคันใหม่ไม่ต้องรอบ้านหลังใหม่ไม่ต้องรองานใหม่ที่ดีกว่านี้จงอย่าเป็นคนที่พูดว่าไม่มีเวลาแต่กลับมีเวลาถึง30ชั่วโมงต่อสัปดาห์หน้าจอโทรทัศน์เล่นโทรศัพท์มือถือเล่นเกมและออกไปดื่มเหล้าสังสรรค์กับเพื่อน อย่ามัวรีรออีกต่อไปเลย จงใช้ชีวิตของคุณให้เต็มที่เดี๋ยวนี้เลย จงจำไว้ว่าความล้มเหลวเป็นเพียงสิ่งที่จะทำให้คุณได้เรียนรู้ จงจำไว้ว่าปัญหาเป็นโอกาสให้คุณได้พัฒนาตนเอง จงลงมือทำสิ่งที่คุณต้องการจะทำอยู่เสมอ อย่าผัดวันประกันพรุ่งอีกต่อไป อย่าตึงกับชีวิตมากจนเกินไป จงปล่อยวางให้ชีวิตดำเนินไปตามวิถีของมัน สวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Key Story หนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่าคนสำเร็จเขามีนิสัยแบบไหนคู่มือเปลี่ยนคุณให้เป็นคนใหม่ภายใน30วันเขียนโดยมาร์กเรดคลาวนานเท่าไหร่แล้วที่คุณเฝ้ารอว่าชีวิตจะดีขึ้นอย่างปาฏิหาริย์หวังว่าโชคชะตาจะบันดาลให้รวยขึ้นฝันลมๆแรงๆว่าปัญหาที่มีจะหายไปเองแล้วเมื่อไหร สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นจริง ฝันทุกอย่างเป็นจริงได้ด้วยมือคุณเอง เพราะชีวิตจะเปลี่ยนไปก็ต่อเมื่อเริ่มลงมือทำ พวกเรามาเริ่มลงมือทำอย่างแรกด้วยการเรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้ไปด้วยกัน ผู้เขียนทราบดีว่า คนเราทุกคนมีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำ และยังไม่มีเวลาทำในตอนนี้ แต่คุณเชื่อหรือไม่ว่า มีคนอยู่จำนวนไม่น้อยที่ไม่เคยรู้ความหมายของการดำรงชีวิตเลย และกว่าที่จะค้นพบมันก็สายเกินไปเสียแล้วบรอนนี่แวร์พยาบาลชาวออสเตรเลียผู้มีหน้าที่ดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย เธอให้ผู้ป่วยที่กำลังจะตายเขียนเรื่องที่เสียใจมากที่สุด5เรื่อง และหนึ่งใน5เรื่องที่ผู้ป่วยเสียใจมากที่สุดคือฉัน น่าจะใช้ชีวิตเพื่อให้ตัวเองมีความสุขมากกว่านี้ ดังนั้นจงใช้ชีวิตของตัวเองให้เต็มที่ เติมให้เต็มตอนนี้เลย คนส่วนใหญ่มักจะใช้ชีวิตเหมือนมีเวลาบนโลกแบบไม่จำกัด เรามักใช้ชีวิตตามใจตัวเองไปเรื่อย โดยละเลยสิ่งสำคัญบางอย่างไปเสมอ เมื่อไหร่คุณจะเริ่มดูแลสุขภาพตัวเองเสียที เมื่อไหร่จะเริ่มออกกำลังกาย เมื่อไหร่จะเริ่มเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เมื่อไหร่จะลงมือทำสิ่งที่คุณอยากทำ เมื่อไหร่จะมีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้น พรุ่งนี้ สัปดาห์หน้า วันจันทร์หน้า เดือนหน้า หรือต้องรอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เสียก่อน ทุกวันจะมีโอกาสใหม่ๆลอยเข้ามาใกล้คุณเสมอ อย่าปล่อยให้โอกาสเหล่านั้นผ่านไปอย่างสูญเปล่า การเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไม่ต้องใช้เวลาหลายเดือนหรือหลายปี คุณสามารถเปลี่ยนได้ทีละก้าวในทุกวัน จงเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ เมื่อเวลาผ่านไปเป็นเดือนหรือเป็นปี คุณจะเห็นผลลัพธ์ได้เอง ทุกสิ่งในโลกล้วนไม่จีรัง ไม่ว่าจะเป็นชัยชนะ ความพ่ายแพ้ ความปิติยินดีหรือความโศกเศร้า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราไม่นานมันก็จะผ่านไป สิ่งที่เหมือนจะสำคัญมากในวันนี้ อาจจะไม่ใช่เรื่องที่สำคัญอีกต่อไปในอีก1เดือนหรือ3เดือนข้างหน้า ในทำนองเดียวกัน หายนะที่เกิดขึ้นกับคุณในวันนี้ อาจเป็นประสบการณ์การเรียนรู้ที่มีคุณค่ามากในอีก3เดือนข้างหน้าก็ได้ คุณเคยได้ยินประโยคที่ว่าสิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นนอกพื้นที่สุขสบายเสมอหรือเปล่า พื้นที่สุขสบายเป็นขีดจำกัดที่คุณสร้างขึ้นมาจากประสบการณ์เดิม คุณคุ้นเคยที่จะทำ คิด หรือรู้สึกภายใต้ความรู้สึกเดิมที่มีอยู่ บรรยากาศในการทำงานสบายๆที่คุณรู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นและคุณต้องทำอะไรบ้าง จะว่าไปก็เหมือนกับการขับเครื่องบินด้วยโหมดอัตโนมัติ มันเป็นการทำงานที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แต่ถ้าว่าคนเราจะก้าวหน้าและพัฒนาได้ด้วยการออกไปจากพื้นที่สุขสบาย ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนงาน ต้องการเริ่มต้นธุรกิจ
ต้องการความคิดสร้างสรรค์หรืออยากหลุดพ้นจากสภาพที่ทุกอย่างมีแต่เรื่องเดิมคุณต้องก้าวขาออกมาจากพื้นที่สุขสบายให้ได้เมื่อคุณก้าวขาออกจากพื้นที่สุขสบายแล้วมุ่งหน้าสู่ความไม่รู้และความไม่แน่นอนคุณจะเริ่มเติบโตขึ้นคุณอาจจะรู้สึกกังวลและอึดอัดอยู่บ้างแต่นั่นคือสัญญาณที่ดีเพราะมันเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ว่าคุณกำลังก้าวไปข้างหน้าจงเดินหน้าต่อไปอย่างไม่หยุดยัง้งคุณเป็นคนที่ชอบทำงานล่วงเวลาจนรู้สึกว่าไม่มีเวลาทำสิ่งที่อยากทำหรือเปล่าคุณเป็นคนที่ต้องการให้1วันมี28ชั่วโมงหรือไม่ถ้าคุณไม่มีทักษะการบริหารเวลาที่ดีคุณก็ไม่มีทางจัดสรรเวลาให้มีประสิทธิภาพได้สิ่งที่คุณควรทำก็คือใช้เวลาอย่างชาญฉลาดและจัดลำดับของสิ่งต่างๆที่ต้องทำตัวสูบเวลาที่อันตรายอีกตัวก็คือการติดอยู่กับโซเชียลมีเดียคุณควรกำหนดเวลาให้กับตัวเองอย่างชัดเจนว่าจะเข้าโซเชียลมีเดียในเวลาไหนถ้าคุณมีกติกาที่ชัดเจนคุณจะได้เวลากลับคืนมาอย่างแน่นอนการใช้ชีวิตของคนส่วนใหญ่เต็มไปด้วยความเครียดและความเร่งรีบจึงเป็นเรื่องสำคัญมากที่เราต้องชะลอชีวิตให้ช้าลงหาเวลาพักผ่อนและเติมพลังให้กับชีวิตตัวเองด้วยการอยู่ท่ามกลางธรรมชาติและท่องเที่ยวบ้างอริสโตเติลกล่าวเอาไว้ว่าตื่นก่อนพระอาทิตย์ขึ้นนั้นดีที่สุดอุปนิสัยแบบนั้นส่งผลดีต่อสุขภาพความมั่งคั่งและสติปัญญาข้อดีข้อแรกของการตื่นเช้าขึ้น1ชั่วโมงคือคุณจะได้เวลากลับคืนมา365ชั่วโมงต่อปีบรรยากาศตอนเช้าก่อนพระอาทิตย์ขึ้นมีพลังวิเศษแฝงอยู่จริงๆมันทำให้การเริ่มต้นในแต่ละวันสงบและผ่อนคลายเพราะไม่ต้องเครียดกับการเร่งรีบทำนั่นทำนี่ที่สำคัญการได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้ามันจะทำให้รู้สึกตื่นตัวพร้อมรับกับวันใหม่การตื่นเช้าทุกวันจะส่งเสริมให้คุณมีวินัยในตนเองเพิ่มมากขึ้นในหนังสือของบลอนนี่แวร์บอกว่าหนึ่งในความเสียใจของผู้ป่วยระยะสุดท้ายที่กำลังจะตายในอีกไม่ช้าคือการที่พวกเขาไม่มีเวลาให้ครอบครัวมากพอเพราะพวกเขาใช้เวลาส่วนใหญ่คลุกอยู่กับที่ทำงาน อย่ายอมให้ตัวคุณต้องเดินซ้ำรอยและเสียใจอย่างนี้ในอนาคตจงเริ่มจัดสรรเวลาให้กับครอบครัวตอนนี้เลยและเมื่อไหร่ที่คุณได้อยู่กับครอบครัวจงใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวของคุณให้เต็มที่เพราะพวกเขาคือคนที่รักและคอยสนับสนุนคุณอย่างไม่มีวันเสื่อมคลายพวกเขาคือคนที่ทำให้คุณเห็นคุณค่าในตัวเองและมีความมั่นใจในตนเองเพิ่มขึ้นอยู่เสมอ หากคุณกำลังเผชิญกับปัญหา คุณจะมีโอกาสมากมายที่จะเติบโต เพราะปัญหาเป็นโอกาสที่จะทำให้คุณเติบโต ทำให้คุณได้เรียนรู้และพัฒนา ดังนั้นจงมองปัญหาที่คุณกำลังประสบอยู่ในแง่บวก จงเรียนรู้จากปัญหาที่เกิดขึ้น ช่วงเวลาที่ยากลำบาก อาจเป็นประโยชน์อย่างมากที่คุณจะได้ปรับเปลี่ยนทัศนคติในมุมมองที่ว่าไม่มีความสำเร็จใดเกิดขึ้นโดยไม่มีปัญหาและอุปสรรค ธรรมชาติของชีวิตมักนำปัญหามาขวางเส้นทางสู่ความสำเร็จเสมอเอ็ดเวิร์ด สมิธ สแตนลีย์กล่าวเอาไว้ว่าคนที่ไม่มีเวลาออกกำลังกายไม่นานต้องหมดเวลาไปกับการเจ็บป่วยคนส่วนใหญ่ไม่ยอมออกกำลังกายโดยมักจะอ้างว่าไม่มีเวลาแต่ถ้ามีผู้วิเศษอย่างรู้อนาคตคนหนึ่งมาบอกกับคุณว่าชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับการออกกำลังกายและถ้าคุณไม่เริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้ คุณต้องตายในอีก1 เดือนข้างหน้า ผู้เขียนเชื่อว่าทุกคนต้องหาเวลาออกกำลังกายได้อย่างแน่นอน ลองหากิจกรรมพักผ่อนหย่อนใจที่เหมาะกับคุณ ที่คุณรู้สึกสนุก รู้สึกสบาย หรือรู้สึกผ่อนคลายเวลาได้ทำ หากตอนนี้คุณยังคิดไม่ออก การเดินเล่นวันละ1 ชั่วโมงช่วยคุณได้ การเดินเล่นสัมผัสกับบรรยากาศภายนอก เชื่อมตัวเองเข้ากับธรรมชาติดูพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตกดินบ้างมันจะช่วยดึงให้ชีวิตของคุณกลับคืนสู่ธรรมชาติมันจะทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นที่สำคัญมันจะช่วยทำให้พลังชีวิตและพลังใจของคุณฟื้นกลับมาได้สตีฟ จ็อบส์กล่าวเอาไว้ว่าเวลาของคุณมีจำกัดจงอย่าเสียเวลาชีวิตไปกับความต้องการของคนอื่นอย่าติดกับดักความเชื่อคล่ำคลือ
ที่ทำให้คุณต้องใช้ชีวิตภายใต้ความคิดของคนอื่นอย่าให้เสียงวิพากษ์วิจารณ์ของคนอื่นเอาชนะเสียงเรียกร้องจากใจคุณและที่สำคัญที่สุดจงกล้าทำตามหัวใจและสัญชาตญาณของตัวเองจิตใต้สำนึกของคุณรู้ดีอยู่แล้วว่าจริงๆแล้วคุณต้องการเป็นใครส่วนเรื่องอื่นมีความสำคัญรองลงไปจงใช้ชีวิตของคุณตามวิถีที่คุณต้องการไม่ใช่ตามความคาดหวังของคนอื่น ไม่ต้องกังวลว่าเพื่อนบ้านของคุณหรือคนอื่นจะคิดอย่างไรกับคุณ เพราะถ้าคุณใส่ใจคำพูดของพวกเขามากเกินไป คุณจะไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อตัวเองอีกต่อไป จงฟังเสียงหัวใจตัวเองและทำในสิ่งที่อยากทำ ไม่จำเป็นต้องเหมือนกับคนอื่นและจงกล้าหาญที่จะแตกต่าง มีคนจำนวนไม่น้อยเลยที่ติดนิสัยมองคนอื่นดีไปหมด แต่ละเลยที่จะมองข้อดีของตัวเอง ทั้งที่ความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณคือความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับตัวคุณเอง ถ้าคุณไม่ชอบตัวเองคุณจะคาดหวังให้คนอื่นชื่นชอบคุณได้อย่างไร ถ้าคุณไม่รู้จักรักตัวเองแล้วคุณจะรักคนอื่นได้อย่างไร คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่คุณต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นการยอมรับตัวเองเป็นองค์ประกอบสำคัญของการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จงให้คุณค่ากับตัวเองในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่ควรได้รับการเคารพ ถ้าทำผิดพลาดอย่าตำหนิตัวเอง แต่ควรยอมรับและสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ยอมทำผิดอย่างนั้นซ้ำอีก จงเห็นแก่ตัวเสียบ้าง การเห็นแก่ตัวไม่ได้หมายถึงการกอบโกยและเอาเปรียบคนอื่น แต่เป็นการทำตัวเองให้ดีเสียก่อนเพื่อจะส่งผ่านสิ่งดีๆให้กับคนอื่นที่อยู่แวดล้อมตัวคุณ ถ้าคุณยังทำตัวเองให้ดีไม่ได้ คุณก็จะไม่มีทางที่จะเป็นสามีภรรยาลูกสาวลูกชายหรือเพื่อนที่ดีได้เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำสิ่งดีๆคุณจะส่งต่อความรู้สึกเหล่านั้นเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับทุกคนที่อยู่รอบข้างได้อย่างแน่นอนคนที่อยู่รอบกายคุณสามารถเป็นตัวกระตุ้นที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจและแรงขับเชิงบวกเพื่อให้คุณกล้าตัดสินใจและลงมือทำในสิ่งที่ถูกต้องได้ในทางกลับกันบางคนก็เป็นลูกตุ้มที่คอยถ่วงคุณให้ตกต่ำลงไปเรื่อยๆทำให้คุณหมดพลังใจก้าวเดินต่อไปและคอยกีดขวางให้คุณหยุดมุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ได้ถ้าคุณเอาตัวเองไปอยู่ท่ามกลางคนที่มีความคิดเชิงลบคนเหล่านั้นจะเปลี่ยนให้คุณกลายเป็นคนที่มีทัศนคติในเชิงลบดังนั้นจงอยู่ให้ห่างจากพวกชอบพูดเรื่องเชิงลบพวกชอบบ่นพวกชอบติติงคนอื่นพวกชอบนินทาว่าร้ายคนอื่นพวกที่วันๆเอาแต่พูดเรื่องแย่ๆและวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นจงคาดหวังสิ่งที่ดีที่สุดเสมอชีวิตไม่ได้มอบทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการให้เสมอแต่ชีวิตจะมอบสิ่งที่เราคาดหวังอย่างแน่นอนคุณคาดหวังความสำเร็จหรือเปล่าหรือมัวแต่เอาเวลาไปกังวลอยู่กับความล้มเหลวความคาดหวังที่เรามีต่อตัวเองมาจากจิตใต้สำนึกและความเชื่อซึ่งส่งผลต่อความสำเร็จในชีวิตเป็นอย่างมากความคาดหวังของคุณมีอิทธิพลต่อทัศนคติและทัศนคติของคุณจะเป็นกลไกสำคัญในการสร้างความสำเร็จให้คุณระหว่างที่คุณกำลังมุ่งหน้าสู่การเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นและกำลังเข้าใกล้เป้าหมายเรื่อยๆเรื่องสำคัญที่คุณต้องตระหนักถึงคือความก้าวหน้าของสิ่งที่คุณลงมือลงแรงไปจงรู้จักหยุดและให้รางวัลกับชัยชนะของคุณเป็นระยะจงเฉลิมฉลองให้กับตัวเองเฉลิมฉลองที่วันนี้คุณมีชีวิตที่ดีกว่าเมื่อวานอย่าปล่อยให้ความสำเร็จเล็กๆน้อยๆของคุณถูกละเลยไปเพราะความสุขเป็นการเดินทางของชีวิตไม่ใช่จุดหมายความสุขเป็นทางเลือกเป็นเรื่องภายในจิตใจของเราความสุขไม่ได้อยู่ที่ปัจจัยภายนอกมันเป็นอุปนิสัยและสภาวะทางจิตใจถ้าคุณอยากเป็นคนมีความสุขในตอนนี้คุณก็แค่คิดถึงช่วงเวลาที่คุณเคยมีความสุขมากๆเพียงแค่นี้คุณก็จะสัมผัสและรู้สึกถึงความสุขได้ทันทีอย่าหลงลืมความสุขเล็กๆน้อยๆของชีวิตในขณะที่คุณกำลังไล่ตามความฝันอันยิ่งใหญ่จงใช้ชีวิตในแต่ละวันให้เต็มที่ให้เหมือนกับเป็นวันสุดท้ายของชีวิตจงเริ่มต้นแต่ละวันด้วยความสุขยิ้มให้กว้างและบ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ยิ้มเข้าไว้แม้ว่าบางครั้งจะไม่อยากยิ้ม
เพราะการยิ้มจะทำให้คุณภาพชีวิตสุขภาพและมนุษยสัมพันธ์กับคนอื่นดีขึ้นผลการวิจัยยืนยันว่าการหัวเราะและการยิ้มนั้นดีต่อสุขภาพการยิ้มและการหัวเราะบ่อยๆในแต่ละวันจะช่วยให้สุขภาพดีขึ้นแถมยังช่วยให้เรามีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นด้วยโอปราห์วินฟรีย์กล่าวเอาไว้ว่าจงสำนึกบุญคุณในสิ่งที่คุณมีและได้รับในทุกๆวัน คุณจะดึงดูดสิ่งที่คุณสำนึกบุญคุณให้เข้ามาสู่ชีวิตคุณเพิ่มมากขึ้น การสำนึกบุญคุณช่วยเพิ่มพลังให้กับชีวิตของคุณ และทำให้คุณเห็นคุณค่าของตัวเองเพิ่มมากขึ้นด้วย ทัศนคติของการสำนึกบุญคุณจะเป็นสื่อนำทางให้ชีวิตเรามุ่งไปสู่ความสุขทั้งกายและใจ เป็นภูมิคุ้มกันชั้นดีต่อความโกรธ ความอิจฉาริษยาและความรู้สึกไม่พอใจต่างๆ จงทำให้การสำนึกบุญคุณเป็นอุปนิสัยของคุณโดยธรรมชาติ จงสำนึกบุญคุณในสิ่งที่คุณมีอยู่ จงสำนึกบุญคุณสิ่งเล็กๆน้อยๆที่อยู่รอบตัวคุณ เฮนรี่ฟอร์ดกล่าวเอาไว้ว่าหากคุณคิดว่าคุณทำได้คุณคิดถูกแล้วหากคุณคิดว่าคุณทำไม่ได้คุณก็คิดถูกอีกเช่นกันลองมองรอบตัวคุณดูว่าคุณเห็นอะไรบ้างสิ่งที่มีอยู่รอบตัวบรรยากาศผู้คนรอบกายคุณเคยคิดถึงสถานการณ์ต่างๆในชีวิตของคุณบ้างหรือเปล่าทั้งเรื่องงานสุขภาพเพื่อนและสังคมที่คุณอยู่ คุณมีความสุขกับสิ่งที่เห็นและสิ่งที่เป็นอยู่หรือเปล่า แล้วตอนนี้คุณกำลังรู้สึกอย่างไร คุณพึงพอใจกับชีวิตไหม มีอะไรที่คุณอยากได้และอยากให้ดีกว่านี้หรือเปล่า ลองถามตัวเองดูว่า คุณต้องการอะไรในชีวิตกันแน่ จากนั้นก็เขียนเป้าหมายลงไปให้ชัดเจนและจับต้องได้ แล้วเริ่มทำสิ่งที่จะทำให้ชีวิตบรรลุเป้าหมายนั้น ท้ายที่สุดแล้ว คุณจะสร้างปาฏิหาริย์ให้กับชีวิตตัวเองได้ จงจำเอาไว้ว่าชีวิตเป็นของคุณ คุณเลือกได้ว่าอยากให้อะไรเกิดขึ้นกับชีวิต คุณกำหนดชีวิตของตัวเองได้ทุกเสี้ยววินาที ผ่านความคิด ความเชื่อและความมุ่งมั่นคาดหวังของคุณ จิตใจของคุณมีพลังมหาศาล พลังของจิตที่แข็งแกร่งนั้นจะช่วยให้คุณได้ในสิ่งที่ต้องการ เรื่องที่น่ายินดีก็คือ คุณสามารถฝึกจิตของตัวเองเพื่อดลบันดาลเฉพาะสิ่งที่คุณต้องการ และหลีกเลี่ยงสิ่งที่คุณไม่ต้องการได้ เรื่องที่น่ายินดีกว่านั้นคือ คุณเรียนรู้วิธีจัดการกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นและบรรเทาความสูญเสียได้ เพียงแค่คุณฝึกฝนนิสัยของคนสำเร็จนี้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ผู้เขียนเชื่อว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น และหากคุณทำตามอย่างต่อเนื่อง 21-30 วัน คุณจะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตได้อย่างแน่นอน ในหนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด 94 เรื่อง คุณสามารถเลือกทำบางเรื่องได้ โดยเริ่มจากเรื่องที่คุณคิดว่าพอจะทำได้ก่อนดังนี้ 1. เขียนเรื่องราวของคุณใหม่ ทุกวันที่ตื่นขึ้นมาเป็นโอกาสที่คุณจะเริ่มต้นใหม่ จงเขียนเรื่องราวความสำเร็จในชีวิตของคุณเอง 2. วินัยในตนเองและความมุ่งมั่น ความมุ่งมั่นทำให้เราเริ่มลงมือทำ ส่วนวินัยทำให้เราทำสิ่งนั้นต่อไปได้เรื่อยๆ 3. จงรับผิดชอบชีวิตของตัวเองอย่างเต็มที่ ชีวิตอยู่ในมือของคุณเอง ไม่ว่าจะเกิดสิ่งเลวร้ายอะไรขึ้นกับชีวิตคุณ คุณต้องไม่โทษใครทั้งนั้น 4. ทางเลือกและการตัดสินใจ ชีวิตของคุณคือทัศนคติและการตัดสินใจของคุณ จงให้อภัยตัวเองหากว่าบางครั้งคุณตัดสินใจผิดพลาด 5. จงเลือกความคิดของตัวเอง จงเป็นคนที่มองโลกตามความเป็นจริง จงยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นและลงมือทำอย่างดีที่สุด 6. จงเชื่อว่าชีวิตของคุณลิขิตเอง จงเชื่อว่าคุณทำได้แล้วคุณจะทำได้ 7. ทัศนคติของคุณเป็นสิ่งสำคัญต่อความสุขในชีวิต ยอมให้ตัวเองทำผิดพลาดบ้าง เพื่อจะได้เรียนรู้จากมัน จงกล้าที่จะขอความช่วยเหลือจากคนอื่น และยอมรับความช่วยเหลือจากคนอื่นบ้าง 8.
ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เลือกจะมองเรื่องร้ายๆทุกเรื่องที่เคยประสบพบเจอในชีวิตล้วนมีสิ่งดีๆซ่อนอยู่ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะค้นหามันหรือเปล่า 9. จงอดทนและอย่าล้มเลิกเด็ดขาดความเพียรพยายามสำคัญกว่าพรสวรรค์การที่เราไม่ยอมแพ้มีข้อดีในตัวเองเมื่อชีวิตเราไม่เป็นไปตามแผนสิ่งที่เราต้องทำคือเดินหน้าต่อไป 10. จงเรียนรู้วิธีคิดของเอดิสัน เอดิสันใช้ความล้มเหลวของตัวเองเป็นเส้นทางสู่ความสำเร็จ คนที่กลัวความล้มเหลวไม่มีทางทำให้ฝันเป็นจริงได้ ทุกความล้มเหลวที่เกิดขึ้นเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต เพราะมันทำให้คุณได้เรียนรู้และเติบโตขึ้น 11. รู้จักปล่อยวางเมื่อต้องเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงและความสับสนวุ่นวาย รู้จักให้อภัย อย่าเก็บความเครียดแค้นเอาไว้กับตัว 12. จงโฟกัสกับสิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่สิ่งที่คุณขาด ถ้าคุณโฟกัสไปที่โอกาสคุณจะได้รับโอกาส ถ้าคุณโฟกัสไปที่ความสำเร็จ ความสำเร็จก็จะวิ่งเข้ามาหาคุณ 13. วาจาประกาศสิทธิ์คำพูดของคนเรามีพลังมหาศาลแฝงอยู่ คุณจะเป็นตามที่คุณพูดกับตัวเอง คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ด้วยการเปลี่ยนแปลงคำพูด จงเป็นคนที่พูดเชิงบวกกับตัวเอง 14. อุปนิสัยใหม่สร้างชีวิตใหม่ เราจะเป็นไปตามสิ่งที่เราทำซ้ำๆและทำบ่อยๆ จงสร้างนิสัยออกกำลังกายสัปดาห์ละ3 ครั้ง จงสร้างนิสัยการอ่านหนังสือวันละ30 นาที 15. จงรู้จักตัวเอง การรู้จักตัวเองเป็นจุดเริ่มต้นของปัญญาทั้งปวง 16. คุณค่าสูงสุด4ประการที่คุณต้องนิยามให้กับตัวเอง จงค้นหาคุณค่าที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้ชีวิตคุณมีความสุข ราบรื่น และได้รับการเติมเต็ม จากนั้นคัดให้เหลือแค่ 4 คำที่คิดว่าเป็นคุณค่าที่สำคัญที่สุดของคุณ 17. รู้จักจุดแข็งของตัวเอง การรู้จักจุดแข็งของตัวเองมันจะทำให้จุดแข็งนั้นแข็งขึ้นไปอีก โดยการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอและให้ความสำคัญ 18. จงให้เกียรติความสำเร็จที่ผ่านมาของตัวเอง ยิ่งคุณชื่นชมและยินดีกับชีวิตมากเท่าไหร่คุณจะได้พบกับเรื่องที่น่ายินดีมากขึ้นเท่านั้น 19. เขียนเป้าหมายของคุณแล้วลงมือทำ คนที่มีเป้าหมายชัดเจนแล้วเขียนเป้าหมายนั้นออกมา จะประสบความสำเร็จได้มากกว่าและเร็วกว่า เร็วกว่าคนที่ไม่แม้แต่จะจินตนาการถึงความสำเร็จ 20. ไม่เป็นไรไปต่อเลย คุณต้องเรียนรู้วิธีรับมือกับการถูกปฏิเสธ อย่าเอาคำปฏิเสธที่ได้รับมาโทษตัวเอง การถูกปฏิเสธไม่ใช่ปัญหา เพราะฉะนั้นจงเดินหน้าต่อไป 21. จงหลีกเลี่ยงสิ่งที่สูบพลังของคุณ เพราะพลังและการยืนหยัดเอาชนะทุกสิ่งในโลกได้ 22. จงรู้จักบริหารเวลาของตัวเอง อย่าทำตัวให้ยุ่งแต่ให้มุ่งผลลัพธ์ที่คุณอยากได้ 23. จงทำชีวิตให้เป็นระเบียบขึ้น ทุก1 นาทีที่คุณจัดระเบียบ คุณจะได้1 ชั่วโมงกลับมาเสมอ 24. รู้จักปฏิเสธคนอื่นและรู้จักให้ความสำคัญกับตัวเอง ชีวิตของคุณจะง่ายขึ้นเมื่อคุณเลิกเกรงใจและรู้จักปฏิเสธคนอื่น 25. ตื่นแต่เช้าแล้วนอนให้น้อยลง ความสดชื่นของคุณขึ้นอยู่กับคุณภาพการนอนหลับ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณในการนอน 26. หยุดเสพสื่อบ้าง จงเปิดตัวเองต่อการรับข่าวสารต่างๆให้พอเหมาะ แทนที่จะเปิดฟังข่าวให้ฟังพอดแคสต์หรือฟังหนังสือเสียงดีกว่า 27. ระหว่างจำใจต้องทำกับตัดสินใจว่าจะทำ จงเลิกทำในสิ่งที่คุณจำใจต้องทำ แล้วเลือกทำสิ่งที่เป็นเป้าหมายของคุณ 28. จงกล้าเผชิญหน้ากับความกลัว คุณจะได้รับความแข็งแกร่ง ความกล้าหาญและความมั่นใจกลับมาเสมอ เมื่อคุณสยบความกลัวบนใบหน้าของคุณได้ คุณต้องทำในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณทำไม่ได้ 29. จงกำจัดสิ่งที่น่ารำคาญใจให้หมดสิ้น เพราะทุกสิ่งที่ทำให้คุณรำคาญใจจะดูดพลังของคุณ 30. สะสางตู้เสื้อผ้าของคุณ
สิ่งที่ไม่ได้ใช้หรือไม่จำเป็นต้องมีจงทิ้งมันไป31เมื่อคุณสะสางสิ่งที่น่ารำคาญใจจะลดลงไปเป็นเงาตามตัวชีวิตจะเป็นระเบียบมากขึ้นและปลอดโปร่งขึ้น32 1ชั่วโมงสำคัญที่สุดของวันเป็นช่วงเวลาที่จิตใต้สำนึกตอบรับดีมาก30นาทีหลังตื่นนอนคุณควรเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการคิดเรื่องเชิงบวก30นาทีก่อนที่จะนอนหลับคุณควรขอบคุณสิ่งดีๆที่มีในชีวิต33จงหาวัตถุประสงค์ของตัวเองให้เจอและทำในสิ่งที่คุณรัก34เดินเล่นให้ได้ทุกวันการเดินเล่นในช่วงเช้าตรู่เปรียบเสมือนการได้รับพรให้โชคดีทั้งวัน35มาตรฐานที่คุณต้องมีคือพูดความจริงเสมอตรงต่อเวลาเสมอและรับฟังคนอื่นอย่างตั้งใจ36ปรับทัศนคติให้รู้จักสำนึกบุญคุณต่อสิ่งที่เราได้รับอยู่ทุกวัน37ความมหัศจรรย์ของการสร้างภาพขึ้นในความคิดวิธีทำนายอนาคตที่แม่นยำที่สุดคือการสร้างอนาคตให้เกิดขึ้นด้วยมือคุณ38จงคาดหวังสิ่งที่ดีที่สุดเสมอความคาดหวังไม่เพียงเปลี่ยนมุมมองเท่านั้นแต่ยังทำให้มันกลายเป็นจริงได้39จงก้าวผ่านอดีตของตัวเองให้ได้อดีตมีไว้ให้เรียนรู้เพื่อที่จะได้เดินหน้าต่อไป40รู้จักฉลองชัยชนะให้กับตัวเองบ้างถ้าคุณเฉลิมฉลองให้กับสิ่งใดคุณจะได้รับสิ่งนั้น41จงมีความสุขณตอนนี้เลยแค่คุณยิ้มคุณก็มีความสุขแล้วจงเป็นคนที่ยิ้มและหัวเราะบ่อยๆ42อย่าเชื่อว่าการทำงานหลายงานในเวลาเดียวกันนั้นจะดีคุณต้องมีสมาธิจดจ่อกับงานใดงานหนึ่งอย่างเต็มที่แล้วตั้งใจทำให้เสร็จเป็นอย่างๆไป43ทำชีวิตให้ง่ายขึ้นจงกำจัดเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องออกไปจากชีวิตของคุณจงอย่าเอางานที่บริษัทกลับมาทำต่อที่บ้านเด็ดขาด44ยิ้มบ่อยๆยิ้มเยอะๆเพราะเมื่อคุณยิ้มคุณจะมีความสุข45รู้จักการใช้พลังงีบเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดไม่ออกว่าจะทำอย่างไรดีแสดงว่าถึงเวลาที่คุณต้องงีบแล้ว46จงอ่านหนังสือวันละครึ่งชั่วโมงเพราะคนที่ไม่อ่านหนังสือก็ไม่แตกต่างอะไรกับคนที่อ่านหนังสือไม่ออก47รู้จักออมเงินการมีเงินออมจะทำให้ชีวิตมั่นคงมากขึ้นมันจะทำให้จิตใจของคุณสงบมากขึ้นด้วย48จงอภัยให้ทุกคนที่เคยทำผิดกับคุณรวมถึงตัวคุณเองด้วยการรู้จักขอโทษคนอื่นคือการให้อภัยตัวเองเมื่อให้อภัยตัวเองได้ก็จะให้อภัยคนอื่นได้49หัดมาถึงก่อนสัก10นาทีการตรงต่อเวลาสะท้อนถึงการมีวินัยและการให้เกียรติคนอื่น50พูดให้น้อยลงฟังให้มากขึ้น51จงเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณอยากเห็นในโลกนี้ถ้าคุณต้องการให้คนอื่นรักและเข้าใจคุณในแบบที่คุณเป็นคุณต้องเริ่มรักและเข้าใจคนอื่นในแบบที่เขาเป็น52อย่าลองจงลงมือทำไปเลยการลองไม่ทำให้ชีวิตคุณก้าวหน้าคุณต้องลงมือทำถึงจะเห็นผล53พลังของการยืนยันการยืนยันครั้งแล้วครั้งเล่าย้ำบ่อยๆจนจิตใต้สำนึกรับคำสั่งด้วยความเชื่อที่มุ่งมั่นสิ่งนั้นมันจะกลายเป็นจริงได้54เขียนสิ่งที่คุณต้องการวันละ25ครั้งการยืนยันกับตัวเองซ้ำๆจะนำไปสู่ความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าจะนำไปสู่การเกิดขึ้นจริง55เลิกแก้ตัวเมื่อคุณเลิกหาเหตุผลว่าทำไมคุณถึงทำไม่ได้เมื่อนั้นคุณจะประสบความสำเร็จ56อย่าให้คนอื่นคาดหวังกับเราสูงเกินจริงแต่จงมอบผลงานที่สูงกว่าความคาดหวังเสมอ57จงออกแบบชีวิตในอุดมคติให้กับตัวเอง58จงยอมรับอารมณ์ของตัวเองอย่าหลอกตัวเองและบอกว่าฉันมีความสุขถ้าคุณไม่มีความสุข59ลงมือทำเดี๋ยวนี้อย่าพูดคำว่าพรุ่งนี้หรืออาทิตย์หน้าจงทำให้เสร็จตอนนี้เลย60จงหลอกตัวเองว่าคุณทำได้จนกว่าคุณจะทำได้จริงๆถ้าคุณต้องการเป็นคนที่มีคุณภาพจงประพฤติตัวราวกับว่าคุณเป็นคนที่มีคุณภาพอยู่แล้ว61
รู้จักปรับเปลี่ยนท่วงท่าและภาษากายของตัวเอง การเปลี่ยนแปลงอิริยาบถนั้นสร้างการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจได้ 62. รู้จักขอในสิ่งที่ต้องการจงร้องขอแล้วจะได้รับ 63. เงี่ยหูฟังเสียงในใจโดยการนั่งสมาธิ 5-10 นาที 64. จงเขียนบันทึกของตัวเอง เขียนสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณ เขียนสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข เขียนสิ่งที่คุณทำแล้วสำเร็จ เพื่อให้คุณเห็นคุณค่าในตัวเองทุกวัน 65. เลิกนิสัยชอบบ่นและชอบกลด่า เลิกสาปแช่งความมืดแล้วจงจุดเทียนไข 66. จงเป็นผู้รับคำชื่นชมจากคนอื่นเพื่อเป็นรางวัลให้ตัวเอง 67. อย่าเสียเวลากับคนที่ไม่ใช่ จงอย่าให้เสียงวิพากษ์วิจารณ์ของคนอื่นกดทับเสียงเรียกร้องจากจิตใต้สำนึกของคุณ 68. ชีวิตคุณเป็นของคุณ จงใช้ชีวิตของคุณตามวิถีที่คุณต้องการ ไม่ใช่ตามความคาดหวังของคนอื่น 69. ใครคือคนสำคัญที่สุด จงเรียนรู้ที่จะใช้เวลากับตัวเอง เพราะตัวคุณเองนั่นแหละคือคนที่สำคัญที่สุด 70. การลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดคือการลงทุนกับตัวเอง 71. เลิกทำตัวตึงเกินไป จงบอกตัวเองว่าคุณไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบ จงบอกตัวเองเสมอว่าคุณทำดีที่สุดแล้ว 72. จงเป็นตัวของตัวเองและมีจุดยืนที่ชัดเจน อย่าปล่อยให้คนอื่นบงการชีวิตคุณ จงปล่อยให้คุณเป็นตัวของตัวเอง 73. ตามใจตัวเองบ้าง 74. จงดูแลสุขภาพให้ดี 75. ออกกำลังกายให้ได้สัปดาห์ละ 3 ครั้ง 76. ลงมือทำให้เกิดผลงานเป็นรูปธรรม แค่คิดจะก้าวขึ้นบันไดไม่ทำให้คุณเห็นบันไดหรอก ก้าวขึ้นบันไดขั้นแรกแล้วจะรู้เอง สิ่งสำคัญที่สุดคือลงมือทำทันที 77. จงรู้สึกสนุกกับชีวิตตอนนี้และปัจจุบันนี้ 78. เลิกเอาไม้บรรทัดของตัวเองไปเที่ยววัดคนอื่น การตัดสินคนอื่นไม่ต่างจากนิสัยชอบบ่นและชอบต่อว่าคนทั่วไป 79. เอื้อเฟื้อคนที่คุณไม่รู้จักทุกวันอย่างน้อยวันละ 1 ครั้ง 80. จะมีกี่ปัญหาก็ต้องเผชิญหน้าและแก้ไขให้หมด 81. พลังแห่งการทำสมาธิ การทำสมาธิวันละ 20 นาทีจะทำให้คุณได้ผลลัพธ์อย่างดีเยี่ยม 82. หาดนตรีเพราะๆฟังทุกวัน 83. อย่ากังวลกับอะไรเพราะกังวลไปก็ไม่ทำให้อะไรดีขึ้น 84. ใช้เวลาระหว่างเดินทางอย่างชาญฉลาด โดยการฟังยูทูบ สร้างแรงบันดาลใจและพัฒนาตัวเองระหว่างการเดินทาง 85. จงใช้เวลากับครอบครัวให้เต็มที่ 86. อย่าตกเป็นทาสโทรศัพท์มือถือ 87. วิธีการจัดการกับปัญหา ทุกปัญหาจะมีความรู้และประสบการณ์ที่มีคุณค่าซ่อนเอาไว้เสมอ ถ้าชีวิตคุณไม่มีปัญหาอะไรเลย คุณก็จะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย 88. พักบ้างก็ดีนะ หาเวลาเที่ยวกันเถอะ 89. หาเรื่องพิเศษให้กับตัวเองวันละ 1 เรื่อง 90. จงก้าวออกมาจากพื้นที่สุขสบาย เพราะสิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นนอกพื้นที่สุขสบายเสมอ 91. ราคาที่ต้องจ่ายให้กับการไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ราคาที่คุณต้องจ่ายให้กับการไม่ออกกำลังกายคือร่างกายที่อ้วนขึ้น 92. ทุกสิ่งในโลกล้วนไม่จีรัง หากเจ้าได้เผชิญกับชัยชนะและความพ่ายแพ้ เจ้าจงปฏิบัติต่อสองสิ่งนั้นอย่างเท่าเทียมกัน โลกทั้งใบและสรรพสิ่งล้วนเป็นของเจ้า แต่เหนือสิ่งอื่นใดเจ้าจงเป็นมนุษย์คนหนึ่ง จงใส่ใจกับสิ่งที่ต้องการเสมอและก้าวไปข้างหน้า 93. หาที่ปรึกษาที่ดี จงทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพื่อตัวคุณเอง 94. จงใช้ชีวิตของตัวเองให้เต็มที่ เติมให้เต็มตอนนี้เลย เส้นทางสู่ความสำเร็จและการมีชีวิตที่มีความสุขของคุณนั้น เชื่อมโยงอย่างแนบแน่นกับความตั้งใจและความมุ่งมั่น ลักษณะนิสัยเหล่านี้เป็นปัจจัยกำหนดว่า คุณจะทำตามที่พูดได้หรือไม่ แล้วจะทำตามตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้ทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมาย
ภายใต้อุปสรรคที่กีดขวางอยู่ การมีวินัยในตนเองคือการที่คุณสามารถทำสิ่งที่จำเป็นต้องทำแม้จะไม่อยู่ในอารมณ์ที่อยากทำได้ การมีวินัยในตนเองจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ถ้าตอนนี้คุณพบว่าตัวเองยังไม่ค่อยมีวินัย มันก็ไม่เป็นไรเลย เพราะเรื่องแบบนี้มันฝึกกันได้ แต่คุณต้องเริ่มต้นฝึกตั้งแต่ตอนนี้ เพราะวินัยในตนเองมันก็เหมือนกล้ามเนื้อ ยิ่งฝึกมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งแข็งแรงมากขึ้นเท่านั้น จงเริ่มฝึกการมีวินัยในตนเองตั้งแต่วันนี้ เพื่อชีวิตที่เหลืออยู่ของคุณจะได้มีแต่ความสุขและความสำเร็จ ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้ คนสำเร็จเขามีนิสัยแบบไหน คุณเชื่อหรือไม่ว่าความสำเร็จคือเกมแห่งโชคชะตา คุณจะไม่ชนะเลยถ้าเอาแต่บอกตัวเองให้รอ การเปลี่ยนแปลงตัวเองนั้นไม่ยาก แค่คุณต้องเชื่อในหัวใจและสัญชาตญาณของตัวเอง เมื่อหัวใจและสัญชาตญาณของคุณบอกให้ทำ คุณต้องเริ่มนับ5 4 3 2 1แล้วลุกขึ้นทันที การขยับร่างกายทันทีเมื่อการนับจบลง มันจะเบี่ยงเบนสมองของคุณ มันจะทำให้สมองขี้กลัวกลายเป็นสมองที่กล้าทำทันที มันคือการค้นพบมนต์วิเศษในชีวิต มันคือการค้นพบพลังในตัวเอง การลงมือทำทันทีนั้นมันจะทำให้คุณได้เปิดรับโลกใบนี้ เปิดรับโอกาสและความเป็นไปได้ มันจะทำให้คุณเลิกนิสัยแย่ๆ มันจะช่วยแก้ปัญหาในทุกความสัมพันธ์ มันจะกู้วิกฤตสุขภาพ การเงิน การงานและธุรกิจ มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต กฎ 5 วินาทีนี้ มันสามารถใช้ได้กับทุกคน ทุกวัย ทุกอาชีพ มันคือเครื่องมือมหัศจรรย์ที่ใช้ง่ายสุดๆ ที่จะพาคุณไปสู่ทุกเป้าหมายที่คุณต้องการ หนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่า เปลี่ยนตัวเองเป็นคนกล้าด้วยกฎ 5 วินาที เขียนโดยเมล โรบบิน หากคุณกำลังค้นหาคนหนึ่งคนที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ ลองส่องกระจกดู คนเราทุกคนล้วนมีพลังอยู่ในตัว แต่ต้องเรียนรู้และค้นพบมันด้วยตัวเอง เมื่อหัวใจคุณพูด คุณไม่จำเป็นต้องคิด เพียงฟังสิ่งที่หัวใจบอกให้ทำแล้วกล้าที่จะลงมือทำ ความกล้าหาญคือสิทธิ์ที่มีมาแต่กำเนิด มันอยู่ในตัวพวกเราทุกคน และคุณสามารถนำมันออกมาใช้ได้ทุกเมื่อที่ต้องการ คนส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่คิดที่จะลงมือทำแต่กลับไม่ได้ทำ เราทุกคนล้วนรอเวลาที่เหมาะสม เพื่อที่จะลงมือทำ ทุกช่วงเวลาเหมาะสำหรับการทำสิ่งที่ถูกต้องเสมอ ดังนั้นเลิกรอโอกาสที่เหมาะสม เพราะถ้าไม่ทำตอนนี้ก็ไม่มีโอกาสทำอีกแล้ว เวลาที่คุณรอ คุณไม่ได้แค่ผัดวันประกันพรุ่ง แต่คุณกำลังทำบางสิ่งที่อันตรายกว่านั้น คุณกำลังเกลี้ยกล่อมตัวเองให้เชื่อว่าตอนนี้ยังไม่ใช่เวลา คุณกำลังขัดขวางความฝันของตัวเอง โลกมอบรางวัลให้กับคนที่กล้าหาญพอที่จะเลิกรอและเริ่มลงมือทำ คุณต้องผลักดันตัวเองให้ก้าวออกจากเขตคอมฟอร์ตโซน และคุณต้องเริ่มลงมือทำ ความแตกต่างระหว่างคนที่ทำให้ฝันกลายเป็นจริงและคนที่ไม่ได้ทำมีแค่2 อย่างคือ ความกล้าหาญที่จะเริ่มต้นและวินัยในการที่จะทำต่อไปเรื่อยๆ กฎ 5 วินาทีนี้จะเป็นตัวพลิกเกม เพราะการนับถอยหลัง 5 4 3 2 1 แล้วลุกทันที จะบังคับให้คุณเลิกคิดเยอะและเริ่มต้นลงมือทำ ทันทีที่หัวใจและสัญชาตญาณบอกให้คุณลงมือทำตามเป้าหมาย จงนับ 5 4 3 2 1 แล้วลุกไปทำทันที ก่อนที่สมองขี้กลัวและขี้เกียจจะหยุดคุณเอาไว้ มันเป็นหลักวิทยาศาสตร์ที่ผู้เขียนจะพิสูจน์ให้คุณได้เห็นว่า คุณสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้ โดยการตัดสินใจคราวละ 5 วินาทีเท่านั้น ผู้เขียนสร้างกฎ 5 วินาทีขึ้นมาในช่วงที่ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเธอกำลังพังทลาย สิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ที่ค้นพบกฎ 5 วินาที มันทำให้เธอควบคุมและปรับปรุงทุกอย่างในชีวิตให้ดีขึ้นได้ มันทำให้เธอเปลี่ยนจากความคิดไปเป็นการลงมือทำ การลงมือทำเท่านั้นที่จะทำให้คุณได้ปลดปล่อยพลังภายในตัวเองออกมา คุณจะได้เป็นคนที่คุณอยากเป็น เมื่อคุณนับถอยหลัง ความคิดจะถูกเร่งให้เร็วขึ้น มันคือการขัดจังหวะการคิดแบบปกติของสมองขี้เกียจและขี้กลัว มันจะเบี่ยงเบนความสนใจของสมอง การนับ 5 4 3 2 1 แล้วลุกขึ้นทันทีมันจะทำให้สมองขี้เกียจเปลี่ยนเป็นสมองแห่งความสำเร็จด้วยการลงมือทำทันที ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น
คุณต้องเริ่มใช้กฎการนับถอยหลังนี้บังคับตัวเอง การใช้กฎนี้ง่ายมาก เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าสัญชาตญาณพลุ่งพล่านบอกให้คุณลงมือทำตามเป้าหมายคุณต้องเริ่มต้นด้วยการนับถอยหลังกับตัวเองการนับจะช่วยให้คุณจดจ่อกับเป้าหมายหรือสิ่งที่มุ่งมั่นตั้งใจการนับมันจะเบี่ยงเบนความสนใจออกจากความกังวลความคิดและความกลัวในหัวของคุณทันทีที่คุณนับถึง1คุณจะต้องลุกขึ้นทันทีเพื่อจะได้ลงมือทำทันทีที่การนับจบลงผู้เขียนขอย้ำว่าคุณต้องนับถอยหลังเท่านั้นเพราะถ้าคุณนับ1 2 3ไป4และ5มันจะไม่ได้ผลมันจะทำให้คุณนับ6และ7ต่อไปเรื่อยๆโดยไม่ได้ลงมือทำการลุกขึ้นทันทีคือส่วนที่สำคัญที่สุดในกฎนี้เพราะว่าคุณลุกขึ้นทันทีความคิดคุณก็จะเปลี่ยนตามคุณสามารถบอกตัวเองให้ลุกจากที่นอนได้ด้วยการนับถอยหลัง5 4 3 2 1แล้วลุกขึ้นทันทีคุณสามารถบอกตัวเองให้ไปออกกำลังกายได้ด้วยการนับถอยหลัง5 4 3 2 1แล้วลุกขึ้นไปออกกำลังกายทันทีการผลักดันตัวเองให้ลงมือทำเรื่องง่ายๆเพื่อพาให้ชีวิตก้าวไปข้างหน้ามันจะทำให้คุณเกิดความมั่นใจและเกิดแรงขับเคลื่อนที่จะทำทันทีการโฟกัสไปที่การลงมือทำทันทีมันจะทำให้คุณควบคุมชีวิตตัวเองได้เมื่อคุณสามารถควบคุมชีวิตตัวเองได้คุณจะมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ถ้าคุณอยากพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้นคุณก็ต้องบังคับตัวเองให้ลงมือทำทันทีให้ได้การใช้กฎนับถอยหลัง5วินาทีมันจะเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นคนลงมือทำทันทีคุณสามารถตั้งค่าความคิดและนิสัยใหม่ได้ในระหว่างการตัดสินใจแต่ละครั้งเพียง5วินาทีเท่านั้นการตัดสินใจเล็กๆน้อยๆเหล่านี้มันจะสะสมรวมกันจนกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของตัวตนคุณความรู้สึกของคุณและวิธีการใช้ชีวิตของคุณทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปการเปลี่ยนแปลงไม่ซับซ้อนแต่ก็ไม่ง่ายซึ่งมีเหตุผลและจุดสำคัญที่ต้องโฟกัสดังนี้ข้อแรกห้ามไม่ให้มีการต่อรองใดๆทั้งสิ้นมีแค่คุณเท่านั้นที่เป็นคนตัดสินใจว่าจะนับ5 4 3 2 1แล้วลุกขึ้นทำทันทีหรือว่าล้มเลิกถ้าคุณทำไม่สำเร็จก็เป็นเพราะว่าคุณตัดสินใจที่จะทำลายกฎนี้ด้วยตัวเองข้อ2ถ้าคุณเปลี่ยนกิจวัตรยามเช้าได้คุณจะเปลี่ยนทุกอย่างได้การเปลี่ยนแปลงตัวเองต้องอาศัยความตั้งใจลงมือทำไม่ว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรก็ตามการเริ่มต้นลุกจากที่นอนได้ในทุกเช้าแม้จะไม่อยากลุกคือการเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงกิจวัตรยามเช้าของคุณถ้าคุณสามารถควบคุมชีวิตได้ตั้งแต่ตอนเช้าคุณก็จะควบคุมชีวิตของคุณให้ดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันไม่ว่ามันจะเป็นด้านไหนก็ตามข้อ3พลังงานกระตุ้นคือพลังงานที่ต้องใช้ในตอนเริ่มแรกพลังงานกระตุ้นคือหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องยากพลังงานกระตุ้นหมายถึงพลังงานผลักดันในช่วงเริ่มต้นที่จำเป็นต้องใช้อย่างมหาศาลเพื่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงถ้าคุณไม่ได้รับแรงผลักดันอย่างมหาศาลสมองจะพาคุณไปสู่เส้นทางของการไม่ทำอะไรเลยคุณต้องเริ่มต้นใช้พลังงานกระตุ้นตั้งแต่กดปิดนาฬิกาปลุกแล้วลุกขึ้นจากที่นอนทันที การเริ่มต้นใช้กฎ5วินาทีตั้งแต่ลุกจากที่นอนมันจะทำให้ทุกสิ่งแตกต่างออกไปจากเดิมมันจะทำให้คนที่เคยอยู่นิ่งๆคนที่ไม่ลุกมาทำตามความฝันของตัวเองไปเป็นคนที่ควบคุมชีวิตของตัวเองได้การตื่นเช้าหรือการตื่นนอนตรงเวลาคือการเริ่มต้นวันอย่างทรงพลังมันจะทำให้คุณทำอะไรได้สำเร็จมากขึ้นเพราะมันคือการปลุกพลังเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ ผู้เขียนบอกว่ากฎ5วินาทีไม่จำกัดการเปลี่ยนแปลง มันใช้ได้ผลกับการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมทุกประเภทที่คุณพยายามทำ มีเพียงความคิดของคุณเท่านั้นที่จำกัดขอบเขตการใช้งานของกฎนี้เอาไว้ ถ้าคุณอยากเลิกนิสัยแย่ๆและเปิดรับนิสัยใหม่ที่ดีๆ คุณก็แค่ใช้กฎนับถอยหลัง5วินาทีนี้แล้วลงมือทำทันทีกฎ5วินาที คือสุดยอดอาวุธที่ใช้ต่อสู้กับการผัดวันประกันพรุ่งนานมาแล้วที่ทุกคนเชื่อว่าการผัดวันประกันพรุ่งคือการขาดวินัยในตนเองแต่ศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยาที่โมทีไพชิลบอกว่าปัจจัยหลักที่กระตุ้นให้เกิดการผัดวันประกันพรุ่งนั้นไม่ใช่การหลีกเลี่ยงงานแต่เป็นการหลีกเลี่ยงความเครียดการผัดวันประกันพรุ่งคือความปรารถนาในระดับจิตใต้สำนึกที่อยากรู้สึกดีตอนนี้ เพื่อจะได้รู้สึกผ่อนคลายจากความเครียดขึ้นมาสักเล็กน้อย คนเราผัดวันประกันพรุ่งเพราะว่ารู้สึกเครียด
เมื่อเครียดสมองก็จะสั่งให้เราทำบางอย่างที่ชอบและรู้สึกดี เช่น การท่องอินเทอร์เน็ต การดูคลิปต่างๆ ดูละคร ดูซีรีส์หรือทำอะไรที่เรารู้สึกผ่อนคลายและมีความสุข โดพามีนจะสูบฉีดขึ้นมาในช่วงสั้นๆ มันจึงทำให้คนเราชอบผัดวันประกันพรุ่ง ยิ่งรู้สึกผ่อนคลายและมีความสุข ก็จะยิ่งทำพฤติกรรมเหล่านั้นมากขึ้น ทำให้เลื่อนการทำสิ่งที่ต้องทำออกไปอยู่เรื่อย จนกระทั่งกลายเป็นความขี้เกียจ การบอกกับตัวเองว่าพรุ่งนี้ค่อยเริ่มใหม่ แต่พอถึงพรุ่งนี้ก็ยังไม่ทำอยู่ดี เป็นอยู่แบบนี้วันแล้ววันเล่า ทำให้ความมั่นใจที่จะเริ่มใหม่หายไป จากนั้นก็ติดอยู่ในวงจรอุบาทของความรู้สึกผิดหวังในตัวเอง การใช้กฎ 5 วินาทีสามารถเอาชนะการผลัดวันประกันพรุ่งได้ สิ่งแรกที่งานวิจัยบอกให้ทำคือการยกโทษให้ตัวเอง คุณต้องยกโทษให้ตัวเองที่ผลัดวันประกันพรุ่ง คนที่ยกโทษให้ตัวเองเรื่องผลัดวันประกันพรุ่งมีแนวโน้มที่จะผลัดวันประกันพรุ่งน้อยลง เพราะคนที่ผลัดวันประกันพรุ่งส่วนใหญ่นั้นคือคนที่เข้มงวดและคาดหวังกับตัวเองไว้สูงมาก การคาดหวังกับตัวเองสูงมากจะทำให้รู้สึกผิดและละอายใจเวลาผลัดวันประกันพรุ่ง เราต้องหยุดวงจรนี้ด้วยกฎ 5 วินาที คำแนะนำของดรไพชิลคือการเริ่มต้น เพราะการเริ่มต้นคือวิธีที่ทรงพลังที่สุดในการสร้างนิสัยใหม่ คุณต้องเริ่มต้นหลีกเลี่ยงนิสัยเก่าที่ไม่ดี และแทนที่นิสัยใหม่ที่ดีๆแทน เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกลังเลให้ใช้กฎ 5 วินาที นับ 5 4 3 2 1 ลุกขึ้นทำสิ่งที่สำคัญที่คุณจำเป็นต้องทำทันที การผัดวันประกันพรุ่งทำให้รู้สึกเหมือนควบคุมชีวิตตัวเองไม่ได้ แต่เมื่อคุณแสดงความมั่นใจด้วยการเริ่มต้นทำทันที คุณก็จะสามารถควบคุมชีวิตของตัวเองได้ ความผิดพลาดครั้งใหญ่อย่างหนึ่งที่คนเราทำกันก็คือ การคิดว่าความมั่นใจเป็นเรื่องของบุคลิกภาพ แท้จริงแล้วความมั่นใจคือความเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อในความคิดของตัวเอง และเชื่อในศักยภาพของตัวเอง มันไม่ใช่บุคลิกลักษณะ แต่มันคือทักษะต่างหาก ซึ่งทักษะความมั่นใจนี้ใครก็สามารถเรียนรู้ได้ คนที่เสียงดังที่สุดอาจไม่ใช่คนที่มั่นใจที่สุด แต่คนที่เงียบที่สุดอาจเป็นคนที่มั่นใจที่สุดก็ได้ คุณจะมีความมั่นใจก็ต่อเมื่อ คุณสามารถทำสิ่งที่คุณไม่สามารถทำได้ในเวลาปกติ การทำสิ่งที่น่าหวาดกลัวจะทำให้คุณมีความมั่นใจได้ ถ้าคุณมีความกล้าหาญที่จะลงมือทำ ความมั่นใจก็จะตามมา ทุกครั้งที่คุณผลักดันตัวเองให้พูดเวลาเกิดความกังวล ทุกครั้งที่คุณกล้าลงมือทำเวลาเกิดความกลัว และทุกครั้งที่คุณต้องไปยิมแม้ว่าจะไม่อยากไป คุณจะรับรู้ว่าคุณสามารถไว้วางใจตัวเองให้ทำทุกอย่างสำเร็จได้ ความมั่นใจก็จะหลั่งไหลออกมาจากความเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง เมื่อไหร่ที่คุณลังเล กลัว กังวลใจและไม่กล้าที่จะลงมือทำ การใช้กฎ 5 วินาทีจะเพิ่มความมั่นใจให้คุณกล้าลงมือทำทุกสิ่งที่ถูกต้อง การใช้กฎนี้ การใช้กฎนี้ทุกวันเพื่อทำสิ่งที่กล้าหาญและถูกต้อง มันคือก้าวเล็กๆที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างตามมา ทั้งความมั่นใจ ความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง และอำนาจในการควบคุมชีวิตของตัวเอง สิ่งที่หยุดยั้งผู้คนไม่ให้ค้นพบความฝันของตัวเองคือ พวกเขาเลิกคิดแล้วไม่ได้ลงมือทำ หากคุณอยากค้นพบความฝันของตัวเอง จงเริ่มต้นด้วยการนับถอยหลัง 5 4 3 2 1 แล้วลงมือสำรวจและค้นหาความฝันของตัวเองทันที เมื่อคุณเจอสิ่งที่คุณใส่ใจจริงๆ สัญชาตญาณจะบอกให้คุณสนใจสิ่งนั้น จากนั้นก็ผลักดันตัวเองให้ลงมือทำสิ่งง่ายๆเพื่อศึกษาเรื่องนั้น เช่น การอ่าน การดูคลิปวิดีโอ การลงเรียนเพิ่มเติม เริ่มเขียนแผนการเกี่ยวกับสิ่งนั้นออกมา สิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณค้นพบความฝันของตัวเองได้ เมื่อคุณเดินหน้าสำรวจต่อไป คุณก็จะก้าวไปสู่ขั้นถัดไป นั่นคือการทำตามความฝันของคุณแบบเต็มเวลา มันไม่มีสูตรตายตัวในการทำความฝันให้เป็นจริง มันต้องอาศัยการวางแผนและการคิดให้ลึกซึ้ง ทุกความฝันของเราเป็นจริงได้ ถ้าเรามีความกล้าที่จะทำตามฝัน คุมทรัพย์ในชีวิตของคุณซุกซ่อนอยู่ในตัวคุณ มันไม่ได้อยู่ในตัวคนอื่นเลย คุณคือขุมพลังของชีวิตคุณ คุณจะปลดปล่อยพลังออกมาก็ต่อเมื่อฟังเสียงหัวใจและสัญชาตญาณของตัวเอง เคารพสัญชาตญาณเหล่านั้นด้วยการผลักดันตัวเองให้ทำทันที
เมื่อคุณค้นพบตัวตนแท้จริงข้างในมันก็จะกลายเป็นของขวัญที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดวันนี้บางสิ่งที่น่าเหลือเชื่อกำลังจะเกิดขึ้นผู้หญิงคนหนึ่งจะลาออกจากงานเพราะว่าเธอเกลียดงานนั้นมากแม้เธอจะกลัวแต่ก็จะทำแบบนั้นอยู่ดีชายคนหนึ่งจะยกเลิกงานแต่งงานแม้จะต้องถูกเกลียดสัตวแพทย์วัย50-60ปีจะเริ่มต้นธุรกิจแรก นักพัฒนาแอปจะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ชิ้นแรก และเด็กอายุ 15 ปีจะเริ่มต้นเขียนหนังสือสอนทำอาหารเล่มแรก พนักงานธนาคารจะสมัครเข้ารับตำแหน่งผู้บริหารที่เธอต้องการมาตลอด เธอไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองมีคุณสมบัติเต็ม100%แต่นั่นจะไม่ทำให้เธอล้มเลิกการแข่งขัน ชายคนหนึ่งที่บาร์จะยอมออกจากคอมฟอร์ตโซนท่ามกลางหมู่เพื่อนๆแล้วเดินข้ามห้องไปหาสาวสวยคนหนึ่ง เริ่มแรกเขาจะรู้สึกมึนชาข้างในแต่มันจะออกมาดีกว่าที่คาดคิดไว้ คนเหล่านี้รู้ว่าตัวเองอาจจะล้มเหลวหรือหน้าแตกแต่พวกเขาก็จะทำมันอยู่ดี พวกเขาผลักดันตัวเองไปข้างหน้าแม้ความรู้สึกข้างในจะตะโกนว่าอย่าทำก็ตามแม้พวกเขาจะกลัวแต่พวกเขาก็ยังก้าวต่อไปนั่นก็เพราะว่าพวกเขารู้เคล็ดลับไปสู่ความยิ่งใหญ่เมื่อหัวใจของคุณพูดจงเคารพมัน นับ5 4 3 2 1แล้วก้าวไปพวกเขายังรู้ได้ว่าอีกทางหนึ่งที่ไม่ทำอะไรจะเป็นอย่างไรทางนั้นน่าหวาดกลัวเพราะมันคือการพลาดจากสิ่งที่คุณอยากจะเป็นการใช้ชีวิตด้วยระบบนำร่องอัตโนมัติไปเรื่อยๆจะทำให้ว่ายผ่านความมหัศจรรย์ผ่านโอกาสและผ่านความสุขทั้งหลายที่ชีวิตมอบให้แท้จริงแล้วความเสี่ยงที่สุดในชีวิตก็คือการตายก่อนที่จะได้ผลักดันตัวเองให้ใช้ชีวิตอย่างแท้จริงผู้เขียนบอกว่าคุณสามารถย้ายภูเขาได้ไม่ว่าตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นเพราะภูเขามันก็เหมือนชีวิตของคุณและมันจะไม่มีการย้อนไปเริ่มต้นใหม่อีกแล้วคุณเปลี่ยนอดีตไม่ได้แต่คุณสามารถเปลี่ยนอนาคตของตัวเองได้ภายใน5 วินาทีทั้งหมดนี้คือพลังของความกล้าหาญในชีวิตประจำวันเมื่อหัวใจของคุณพูดจงเคารพมันนับ5 4 3 2 1แล้วก้าวออกไปช่วงเวลาของความกล้าหาญเพียงชั่วขณะหนึ่งเปลี่ยนแปลงวันทั้งวันของคุณได้วันหนึ่งวันเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้และชีวิตของคุณก็เปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้เช่นกันมีความยิ่งใหญ่อยู่ในตัวคุณตอนนี้ถึงเวลาที่จะเปิดมันออกมาแล้วขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้เปลี่ยนตัวเองเป็นคนกล้าด้วยกฎ5 วินาที คนที่ร่ำรวยและประสบความสำเร็จในชีวิตนั้นเริ่มต้นจากวิธีคิดและอุปนิสัยการมีวิธีคิดและอุปนิสัยที่ดีมันจะปูทางให้คุณทีละขั้นมันจะคอยเปิดทางให้คุณทีละเส้นเพื่อให้คุณเดินทางไปสู่ความสุขความสำเร็จและความมั่งคั่งร่ำรวยหนังสือเล่มนี้คือคัมภีร์ในการสร้างนิสัยที่ดีให้คุณมันจะเปลี่ยนชีวิตคุณมันจะช่วยให้คุณยืนหยัดอยู่รอด เติบโตและมีความสุขได้ในทุกสถานการณ์ที่สำคัญมันจะทำให้คุณกำหนดอนาคตตัวเองได้หนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่า7อุปนิสัยสำหรับผู้ทรงประสิทธิผลยิ่งผลงานอมตะที่เขียนโดยสตีเฟนอาร์โควีเมื่อคุณหว่านความคิดคุณจะได้เก็บเกี่ยวการกระทำเมื่อคุณหว่านการกระทำคุณจะได้เก็บเกี่ยวอุปนิสัยเมื่อคุณหว่านอุปนิสัย คุณจะเปลี่ยนชะตาชีวิตเส้นทางที่จะทำให้คุณเปลี่ยนชะตาชีวิตไปสู่ความสำเร็จได้คือการมองโลกคือการปรับมุมมองและปรับทัศนคติของตัวคุณเองโลกของคุณจะเป็นอย่างไรนั้นมันก็อยู่ที่มุมมองของคุณมุมมองที่คุณมองโลกมองตัวเองและมองคนอื่นคุณเพียงคนเดียวเท่านั้นที่มีอิสระในการเลือกว่าจะตอบสนองต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตตัวเองอย่างไร คุณเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถปรับเปลี่ยนการมองโลกให้เกิดประโยชน์กับตัวเองได้ คนที่มองโลกในแง่ร้ายจะมองว่าการหลงทางเป็นเรื่องเสียเวลา แต่คนที่มองโลกในแง่ดีจะมองว่าการหลงทางทำให้ได้ผจญภัย อุปนิสัยแรกที่คุณควรมีคือ proactive มันคือนิสัยที่คนประสบความสำเร็จทุกคนต้องมี คนที่มีนิสัยแบบ proactive คือคนที่มีสติทันต่อความคิด
ควบคุมอารมณ์และการกระทำของตัวเองได้คือคนที่รับผิดชอบชีวิตตัวเองเต็มร้อยเมื่อต้องตัดสินใจจะหยุดคิดแล้วตัดสินใจเลือกด้วยตนเองชีวิตเป็นของเราเราเลือกเองตัดสินใจเองและทำเองเป็นคนชี้เข้าเพื่อแก้ไขไม่ใช่ชี้ออกแล้วโทษคนอื่นเมื่อทำพลาดจะคิดว่าตัวเองต้องปรับปรุงแก้ไขอะไรไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นกับชีวิต ก็จะแก้ไขปัญหานั้นด้วยตัวเองวิกเตอร์แฟรงก์เป็นนักโทษในค่ายกักกันเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่2ในค่ายทหารนั้นแทบไม่มีอะไรที่เขาควบคุมได้เลยไม่ว่าจะเป็นการกินอยู่อิสรภาพและบทลงโทษที่โหดร้ายแต่เขากลับไม่ได้โทษโชคชะตาและไม่ได้กล่าวโทษใครเขาแก้ปัญหานี้ด้วยสิ่งที่สามารถควบคุมได้โดยการคิดถึงอนาคต อนาคตที่จะได้ออกจากค่ายกักกัน อนาคตที่มีแต่วันเวลาที่จะได้รับอิสรภาพ เขาเลือกมองความสุขในอนาคต เพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่เขาสามารถควบคุมได้ วิธีมองโลกของวิกเตอร์เป็นสิ่งที่น่าทึ่ง เพราะมันเป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเขาเอง และยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักโทษคนอื่นๆได้อีกด้วย ในที่สุดเขาก็ได้รับการปล่อยตัวและรอดออกมาได้ มันทำให้เขากลายเป็นนักจิตวิทยาที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก หากวิกเตอร์ไม่มีนิสัยโปรแอคทีฟเขาคงกล่าวโทษทุกสิ่งอย่างและยอมรับชะตากรรมในค่ายกักกัน เขาอาจจะหมดหวังในชีวิตและตายไปแล้วก็ได้ ไม่ว่าตอนนี้ชีวิตคุณจะเป็นแบบไหน อย่ากล่าวโทษใครเพราะมันเกิดจากตัวคุณเอง ไม่ว่าคุณจะสุขหรือทุกข์ไม่ว่าคุณจะร่ำรวยหรือยากจน ไม่ว่าคุณจะสำเร็จหรือล้มเหลวทุกสิ่งอย่างล้วนเกิดจากตัวคุณทั้งนั้นแม้คุณจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้แต่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อุปนิสัยที่2เริ่มต้นด้วยจุดมุ่งหมายในใจหลายคนใช้ชีวิตไปวันๆโดยไม่รู้ว่าเป้าหมายในชีวิตที่ตัวเองต้องการคืออะไรไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนจบของชีวิตนั้นต้องการอะไรบ้างคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต จะต้องรู้เป้าหมายในตอนจบของชีวิตตัวเองอย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานฐานะทางการเงินความสัมพันธ์กับครอบครัวเพื่อนฝูงสุขภาพและด้านอื่นๆในชีวิตหากอยากรู้ว่าตัวเองอยากได้อะไรให้คิดถึงอนาคตในอีก3ปีข้างหน้าหากตอนนี้คุณยังคิดไม่ออกให้คุณลองจินตนาการภาพในงานศพของตัวเองดูในวันนั้นมีคนที่คุณรักครอบครัว เพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานที่สนิทกันและเพื่อนบ้านมาร่วมงานลองถามตัวเองดูว่าคุณอยากให้คนเหล่านี้พูดถึงคุณยังไงพวกเขาเหล่านี้จดจำอะไรเกี่ยวกับคุณได้บ้างคุณเป็นคนดีมีเมตตาคุณเป็นเศรษฐีเป็นคนที่ประสบความสำเร็จและเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นเสมอหรือเปล่าเมื่อได้คำตอบแล้วให้เอาคำตอบเหล่านั้นมาเป็นตัวตั้งว่าคุณอยากเป็นคนแบบไหน ถ้าคุณเขียนมันออกมาได้ยิ่งดี เพราะยิ่งมีรายละเอียดเยอะก็จะยิ่งเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น จากนั้นให้มองสิ่งนี้เป็นภารกิจในชีวิตของคุณ ความสำคัญมันอยู่ที่เวลาชีวิตคนเรามีจำกัด คุณจึงควรนำเป้าหมายที่วางไว้มาทบทวนบ่อยๆว่าวิธีการทำและผลสำเร็จนั้นเป็นไปอย่างที่มุ่งหวังไว้หรือเปล่า จะต้องปรับปรุงและแก้ไขอย่างไร จึงจะบรรลุเป้าหมายได้ก่อนวันสุดท้ายจะมาถึง ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นทำอะไร ให้ลองทำ2 ครั้งเสมอ ครั้งแรกทำในใจและครั้งที่2ให้ลงมือทำจริง โดยครั้งแรกให้คุณมีภาพในใจก่อนลงมือทำเสมอ ยิ่งภาพนั้นชัดเจนมากเท่าไหร่ตอนที่ลงมือทำมันก็จะยิ่งง่ายขึ้นเท่านั้น คุณต้องมองไปให้ไกลและไปให้ถึงจุดจบ จงเริ่มต้นถามตัวเองตั้งแต่ตอนนี้ว่าคุณอยากเป็นคนแบบไหนและคุณจะทำยังไงให้พูดได้เต็มปากว่าคุณเป็นแบบนั้นแล้วจริงๆอุปนิสัยที่3ทำสิ่งที่สำคัญก่อนจงให้ความสำคัญกับสิ่งที่จะทำให้คุณเข้าใกล้ความสำเร็จก่อนเสมออย่ามัวแต่เล่นเกมเล่นเฟซดูทีวีดูซีรีส์หรือเล่น TikTok อย่ามัวแต่ใช้เวลาไปอย่างไร้ความหมายจงเรียนรู้และพัฒนาตนเอง จงบริหารจัดการเวลาและใช้มันให้คุ้มค่า เพราะเวลาเป็นทรัพยากรที่ทุกคนมีเท่ากันคือ24 ชั่วโมง
คุณต้องรู้จักปฏิเสธคำร้องขอของผู้อื่น ต้องรู้ว่าควรจะมอบหมายงานให้ใครทำแทน จึงจะไม่เกิดความเสียหายและยังได้ผลไม่ต่างไปจากคุณทำเองด้วย คุณต้องกล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่สำคัญและเห็นคุณค่าในสิ่งที่สำคัญจริงๆเพื่อจะได้บริหารจัดการเวลาในการทำสิ่งต่างๆได้อย่างเหมาะสม การจะบรรลุผลสำเร็จที่ต้องการได้นั้น คุณต้องทำสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนเสมอ คุณต้องจัดลำดับความสำคัญของกิจกรรมที่จะทำในแต่ละวันเพื่อให้คุณเข้าใกล้และบรรลุเป้าหมายความสำเร็จในชีวิตได้ มันเป็นสิ่งที่ต้องทำอย่างต่อเนื่อง และคุณจะต้องบริหารเวลาให้มีประสิทธิภาพมากๆด้วยอุปนิสัยที่ 4 คิดแบบวินวิน มันคือหลักคิดที่เอื้อประโยชน์ให้กับทุกฝ่าย คือหัวใจสำคัญของการสื่อสาร การร่วมมือกันย่อมดีกว่าการแข่งขันฟาดฟันกัน หากคุณอยากประสบความสำเร็จในชีวิต ต้องรู้จักคิดแบบวินวิน การคิดแบบวินวินคือการคิดว่าอีกฝั่งต้องการอะไร ลองจินตนาการดูว่าถ้าคุณเป็นอีกฝั่งคุณจะต้องการอะไร จากนั้นก็สนองตอบความต้องการนั้นให้ได้ การทุ่มเทเวลาและความรู้สึกดีๆให้อีกฝั่งมันจะทำให้คุณได้รับความเชื่อใจและไว้วางใจกลับมา ยิ่งคุณสามารถแก้ปัญหาให้พวกเขาได้มากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งได้รับความไว้วางใจมากขึ้นเท่านั้น การปรับ mindset ของตัวเองให้เป็นบวก การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและคิดถึงผลประโยชน์ทั้งสองฝ่าย มันจะสร้างความพึงพอใจให้กับทุกฝ่ายได้อย่างยั่งยืน จงจำเอาไว้ว่าทุกอย่างบนโลกนี้จักรวาลได้สร้างสรรค์อย่างเหลือเฟือ มันมีมากพอสำหรับทุกคนจึงไม่จำเป็นต้องแข่งแย่งกัน การเอื้อประโยชน์ให้กันจะทำให้ต่างฝ่ายต่างได้รับชัยชนะ อุปนิสัยที่ 5 เข้าใจผู้อื่นก่อนแล้วจึงให้ผู้อื่นเข้าใจเรา การเข้าใจคนอื่นเป็นหนทางสู่ความสำเร็จ การจะเข้าใจคนอื่นได้เป็นอย่างดีนั้น ต้องเป็นผู้รับฟังที่ดี ผู้รับฟังที่ดีคือผู้ที่รับฟังคนอื่นด้วยความเข้าอกเข้าใจ มันคือการรับฟังคนอื่นเพื่อให้เข้าใจจริงๆ การที่คุณจะเข้าใจว่าคนอื่นสื่ออะไร คุณต้องตั้งใจฟังอารมณ์ความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ภายในของพวกเขา ต้องยอมรับและเข้าใจอย่างถ่องแท้ด้วย การเข้าใจคนอื่นอย่างถ่องแท้ มันจะทำให้คุณสื่อสารกับคนอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลดีต่อชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัว ทำให้คุณได้พบแต่ความสุขและความสำเร็จ อุปนิสัยที่ 6 ผนึกพลังผสานความต่าง ทุกคนมองโลกต่างกันไป มันจึงทำให้แต่ละคนมีจุดแข็งและจุดอ่อนไม่เหมือนกัน ตัวคุณเองก็มีทั้งจุดอ่อนและจุดแข็ง คุณไม่สามารถทำทุกอย่างได้ การที่จะบรรลุเป้าหมายได้นั้น บ่อยครั้งที่ต้องพึ่งพาอาศัยคนอื่น คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่นำจุดแข็งของแต่ละคนมาผสานกันได้ การที่คนทั้งทีมร่วมมือกันเป็นหนึ่งเดียวหมายความว่าทุกคนต้องฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วย จากนั้นก็เอาความคิดเห็นจากคนอื่นมาเสริมให้ทั้งทีมดีขึ้น ความเข้าใจในมุมมองที่แตกต่างกันช่วยให้ทุกฝ่ายกล้าที่จะเปิดใจให้กัน การเห็นคุณค่าความแตกต่างจากคนอื่น มันจะช่วยให้มุมมองกว้างขวางมากกว่าเดิม มันจะทำให้มีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น เปรียบเสมือนหลักการ1+1รวมพลังกันได้ผลลัพธ์มากกว่า2พลังของความร่วมมือ มันจะทำให้การทำงานเป็นทีมได้ผลลัพธ์มากกว่าทำคนเดียว เหมือนชิ้นส่วนเล็กๆ เมื่อรวมกันจะก่อให้เกิดสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ การเปิดโอกาสสร้างความสามัคคีกับคนอื่น มันจะทำให้ทุกสิ่งเป็นจริงได้ จงเปิดรับความหลากหลายเพื่อเรียนรู้ความแตกต่าง จงผสมส่วนเหมือนและผสานส่วนต่างเพื่อสร้างความสำเร็จ หลักการแห่งความร่วมมือเชิงสร้างสรรค์ คุณจะร่วมมือกับคนอื่นได้ก็ต่อเมื่อ คุณใจกว้างและมองการสนทนาเป็นการผจญภัย ไม่มีอะไรได้ดังใจคุณทุกอย่างเพราะคุณควบคุมคนอื่นไม่ได้ แต่คุณยอมรับสิ่งที่คนอื่นเป็นและพยายามสานประโยชน์ซึ่งกันและกันได้ อุปนิสัยที่ 7 รับเลื่อยให้คมอยู่เสมอ ถ้าให้เวลาคุณตัดต้นไม้10ชั่วโมงเท่ากับคนอื่น คุณควรเลือกที่จะเสียเวลา3ชั่วโมงเพื่อรับคมเลื่อย เพื่อที่คุณจะได้ใช้เวลา7ชั่วโมงที่เหลือนั้นเลื่อยไม้ให้ขาดได้โดยง่าย การที่จะเป็นผู้ประสบความสำเร็จนั้น มันต้องใช้เวลาในการปรับปรุงตนเอง ทั้งด้านร่างกาย จิตใจและการรักษาความสัมพันธ์ทางสังคม
การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องจะช่วยให้คุณได้ฝึกใช้อุปนิสัยแต่ละอย่างให้ส่งเสริมซึ่งกันและกันในโลกปัจจุบันนี้เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากเพราะฉะนั้นคุณต้องมีเวลาในการปรับปรุงตนเองศึกษาหาความรู้หาข้อมูลให้ทันโลกอยู่เสมอการลงทุนที่ทรงพลังที่สุดในชีวิตคือการลงทุนในตัวเองเพราะมันเป็นเครื่องมือเพียงอย่างเดียวที่คุณมี คุณจำเป็นต้องเตรียมเครื่องมือให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุด ต้องรับเลื่อยให้คมอยู่เสมอ คุณต้องดูแลร่างกายให้แข็งแรง กินอาหารที่ดีและมีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอและออกกำลังกายเป็นประจำ คุณต้องเติมพลังชีวิตและสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองอยู่เสมอ ด้วยการอ่านหนังสือ การทำสมาธิ การเดินทางท่องเที่ยว หรือทำอะไรก็ได้ที่จะทำให้พลังชีวิตของคุณเพิ่มขึ้น คุณต้องเรียนรู้อย่างต่อเนื่องเพื่อรับสมองให้แหลมคมโดยการอ่านและการเขียน เพราะมันจะช่วยขยายขอบเขตสติปัญญาของคุณให้แผ่กว้างไกลขึ้น คุณต้องพัฒนาความสัมพันธ์กับคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว เพื่อนฝูงหรือใครก็ได้ เพราะการสานสัมพันธ์กับคนอื่นได้อย่างจริงใจและสร้างสรรค์การช่วยเหลือและสร้างประโยชน์ให้ผู้อื่นได้ มันจะเติมเต็มพลังชีวิตของคุณได้อย่างแท้จริงแก่นที่สำคัญของหนังสือเล่มนี้คือการมองย้อนกลับมาพิจารณาตัวเองเพราะเมื่อใดก็ตามที่คุณคิดว่าปัญหาอยู่ข้างนอกอยู่ที่ผู้อื่นอยู่ที่สถานการณ์อื่นหรืออยู่ที่ใดก็ตามที่ไม่ใช่ตัวคุณมันคือปัญหาที่ร้ายแรงที่สุดเพราะมันจะทำให้คุณไม่รู้จักปรับปรุงแก้ไขมันจะทำให้คุณไม่เรียนรู้และพัฒนาที่สำคัญที่สุด คุณจะไม่มีทางประสบความสำเร็จได้เลย ถ้าคุณมัวแต่โทษคนอื่นและสิ่งอื่นตลอดเวลา ความสำเร็จที่แท้จริง มันคือความสำเร็จที่เกิดขึ้นในใจคุณ มันคือการชนะใจของตนเอง ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้7อุปนิสัยสำหรับผู้ทรงประสิทธิผลยิ่ง นิวริทคือเศรษฐีใหม่คือคนที่ทำน้อยแต่รวยมากคือคนที่สามารถทำทุกอย่างได้อย่างที่ใจต้องการเพราะชีวิตของเราไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงานซื้อรถใช้หนี้เพราะชีวิตของเราไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงานซื้อบ้านใช้หนี้แต่เราต้องมีชีวิตที่เจ๋งกว่านั้นชีวิตของเราต้องมีทั้งเงินเวลาและความสุขแท้จริงแล้วผู้คนไม่ได้อยากเป็นมหาเศรษฐี แต่ถ้าว่าอยากสัมผัสชีวิตในแบบที่เชื่อกันเองว่าต้องมีเงินล้านเท่านั้นถึงจะทำได้ทั้งที่ความจริงแล้วเงิน1,000,000ในธนาคารไม่ใช่ความฝันแต่ความฝันคือไลฟ์สไตล์ที่มีอิสระเสรีต่างหากคุณจะมีอิสระเสรีได้อย่างเต็มที่โดยกระบวนการในการกลายเป็นเศรษฐีแนวใหม่เศรษฐีแนวใหม่คือการมีอิสรภาพทั้งด้านการเงินเวลา และความสุขในแบบที่คุณเป็นคนเลือกจงลืมความคิดเก่าๆลืมเรื่องราวการวางแผนเกษียณลืมการรอทำความฝันทุกอย่างเมื่อได้หยุดพักหลังเกษียณไปได้เลยเพราะคุณสามารถทำทุกอย่างที่อยากทำได้ตั้งแต่วันนี้เลยหนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่าทำน้อยแต่รวยมากเขียนโดยทิมเฟอร์ริสจากคนที่เคยสิ้นหวังกับวิธีการทำงานแบบดั้งเดิม ที่ต้องทำงานตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นซึ่งเป็นไลฟ์สไตล์ที่ไม่ตอบโจทย์ชีวิตของเขา มันจึงกลายเป็นจุดพลิกผันสำคัญที่ทำให้เขาได้ค้นพบวิธีการทำงานเพื่อเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลเขาทำงานแค่4ชั่วโมงต่อสัปดาห์แต่สามารถใช้ชีวิตหรูหราเยี่ยงมหาเศรษฐีไลฟ์สไตล์ของเศรษฐีแนวใหม่ที่แม้กระทั่งเศรษฐีส่วนใหญ่ก็อาจไม่เคยสัมผัสมาก่อนเนื่องจากพวกเขาไม่มีอิสรภาพด้านเวลา หากคุณเป็นคนธรรมดาที่ไม่มีทั้งเงินและเวลา คุณก็สามารถมีไลฟ์สไตล์ที่ว่านี้ได้เช่นกัน เพราะเมื่อก่อนผู้เขียนเองก็ไม่มีทั้งเงินและเวลา ไม่มีอิสระเสรี ไม่ได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการทำงานมากถึงสัปดาห์ละ80ชั่วโมง และมีรายได้ระดับเดียวกับคนทั่วไป การมีไลฟ์สไตล์ในแบบที่เขาต้องการเป็นเพียงความฝัน ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวรอบโลก การออกไปเรียนรู้ภาษาใหม่ๆ แต่แล้วทุกอย่างก็เกิดขึ้นได้จริงเมื่อเขาได้ค้นพบวิธีการสร้างระบบทำเงินอัตโนมัติที่เหมาะกับความสามารถของตัวเองด้วยการทำงานเพียงแค่4ชั่วโมงต่อสัปดาห์หนังสือเล่มนี้จะเป็นพิมพ์เขียวที่สอนให้คุณสามารถออกแบบชีวิตที่คุณต้องการได้
ก่อนอื่นคุณต้องถามตัวเองก่อนว่าคุณต้องการมีไลฟ์สไตล์ชีวิตแบบไหนคุณอยากนั่งกินข้าวกับเพื่อนสัก2 ชั่วโมงโดยไม่ต้องกังวลอะไรอยากชะลอความเร็วของชีวิตลงบ้างตั้งใจหลงทางบ้างแล้วลองหาเวลาให้กับตัวเองเพื่อจะได้ค้นพบตัวเองอีกครั้งจงใช้เวลามองหาว่าอะไรที่เรียกร้องคุณเสียงเรียกร้องนั้นจะช่วยนำพาคุณไป ขั้นตอนที่ดีสำหรับการเริ่มต้นที่เศรษฐีแนวใหม่นำไปใช้จนประสบความสำเร็จคือ 1. หวนคืนสู่ความว่างเปล่าก่อนที่คุณจะหลบลี้หนีปีศาจในความคิดได้คุณจำเป็นต้องประจันหน้ากับมันเสียก่อนปีศาจตัวสำคัญเลยก็คือเสพติดความเร่งรีบมันยากที่จะปรับนาฬิกาภายในตัวคุณใหม่โดยไม่หยุดพักจากความตื่นเต้นที่มากล้นอยู่ตลอดเวลา ลองหาเวลาสร้างความสงบให้ตัวเองดูในระยะเวลาสั้นๆสัก3-7วันห้ามไม่ให้มีการเสพสื่อหรือพูดคุยใดๆเพื่อเรียนรู้ที่จะหักห้ามความคิดที่วิ่งวนไม่รู้จบเพื่อที่คุณจะได้มองเห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆมากขึ้นก่อนที่จะได้ลงมือทำ 2. บริจาคให้กับองค์กรการกุศลองค์กรใดก็ได้ที่คุณเลือกโดยไม่ออกนาม วิธีนี้จะช่วยแบ่งปันสิ่งต่างๆให้กับผู้อื่น มันจะทำให้คุณรู้สึกดีกับการปิดทองหลังพระ มันจะรู้สึกดียิ่งกว่าถ้าคุณทำมันลงไปด้วยความบริสุทธิ์ใจอย่างแท้จริง 3. ลองเกษียณขนาดย่อมไปพร้อมกับทำงานอาสาสมัครในท้องถิ่นเพื่อที่คุณจะได้มุ่งเน้นได้เต็มที่กับการเรียนรู้การทำงานช่วยเหลือผู้อื่น ยิ่งมีเวลามากเท่าไหร่ก็จะยิ่งช่วยให้คุณสามารถเรียนรู้ได้อย่างเต็มที่ ในระหว่างการเดินทางครั้งนี้ ขอให้คุณลองจดบันทึกการวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองและพูดกับตัวเองในแง่ลบเอาไว้ด้วยเมื่อคุณเริ่มรู้สึกหัวเสียหรือหงุดหงิดจงถามตัวเองว่าทำไมอย่างน้อย3 ครั้งและจากนั้นก็เขียนคำตอบลงในกระดาษการเขียนบรรยายความรู้สึกออกมาแบบนี้จะช่วยลดผลกระทบของมันได้ธรรมชาติอันคลุมเครือของการตั้งข้อกังขากับตัวเองเป็นสิ่งที่มักจะทำร้ายเราได้มากที่สุด การระบุมันออกมาให้ชัดเจนและทำความเข้าใจมันผ่านการเขียนออกมาก็เหมือนกับการบังคับให้เพื่อนร่วมงานอธิบายเรื่องต่างๆให้ชัดเจนการจดบันทึกความกังวลพวกนี้บางครั้งก็ช่วยขจัดมันออกมาจากหัวคุณได้จงหมั่นถามตัวเองบ่อยๆว่าอะไรที่ทำให้คุณมีความสุขมากที่สุดในชีวิตแล้วคุณจะช่วยให้คนอื่นมีความสุขได้อย่างไร 4. ลองทบทวนและจัดวางแผนงานความฝันใหม่อีกครั้งภายหลังการเดินทางกลับจากการเกษียณขนาดย่อมให้ลองทบทวนแผนงานความฝันลองปรับแก้ไขมันหากว่าจำเป็นคำถามต่อไปนี้จะช่วยคุณได้คุณเก่งในเรื่องอะไรคุณสามารถทำอะไรได้ดีที่สุดอะไรที่ทำให้คุณมีความสุขอะไรที่ทำให้คุณตื่นเต้น อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกประสบความสำเร็จและรู้สึกดีกับตัวเอง อะไรที่คุณภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตเมื่อทำได้สำเร็จ คุณจะสามารถทำมันซ้ำอีกหรือพัฒนามันให้ดียิ่งขึ้นกว่านี้ได้ไหม อะไรที่คุณยินดีจะแบ่งปันหรือมีประสบการณ์ร่วมกับคนอื่น 5. จากคำตอบที่ได้ในข้อ1-4ให้ลองทดสอบการทำงานเพื่อการพักผ่อนแบบชั่วคราวหรือเต็มเวลาดู แล้วคุณจะรู้ว่าแท้จริงแล้วการทำงานเต็มเวลาไม่ใช่เรื่องเลวร้ายถ้าหากว่ามันเป็นสิ่งที่คุณอยากทำนี่เองคือจุดที่แตกต่างกันระหว่างงานและงานเพื่อการพักผ่อนและถ้างานที่คุณทำอยู่ในตอนนี้เป็นงานที่คุณรักและอยากทำคุณมีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำมันนั่นก็หมายความว่าคุณสร้างงานสร้างทางสู่ฝันขึ้นมาได้สำเร็จ เพราะมันหมายความว่าคุณได้ทำงานที่ส่งเสียงเรียกร้องคุณหรืออาชีพในฝันที่คุณต้องการอย่างผู้เขียนเองเขาก็สร้างงานสร้างทางสู่ฝันขึ้นมาได้สำเร็จซึ่งก็คือการเขียนหนังสือเล่มนี้เขาสามารถบอกใครๆได้แล้วว่าอาชีพของเขาคือนักเขียนแต่ถ้างานที่คุณทำอยู่ยังไม่ใช่อาชีพในฝันของคุณผู้เขียนก็มีกลยุทธ์นาฬิกาทรายมาเป็นทางเลือกให้ ที่เรียกว่ากลยุทธ์นาฬิกาทรายก็เพราะว่าคุณจะต้องใช้เวลานานในการพิสูจน์ให้เห็นก่อนที่จะเจรจาข้อตกลงขอทำงานจากนอกออฟฟิศเป็นระยะเวลาสั้นๆได้และจากนั้นก็ขอทำงานจากนอกออฟฟิศอย่างเต็มเวลาอีกที
ขั้นตอนมันจะออกมาเป็นประมาณนี้ 1. ใช้เรื่องไม่คาดคิดหรือฉุกเฉินมาเป็นข้ออ้างที่จะทำให้คุณต้องหยุดงาน1หรือ2สัปดาห์ 2. บอกไปว่าคุณไม่อยากหยุดทำงานและขอทำงานแทนที่จะลาพักร้อน 3. เสนอว่าคุณสามารถทำงานจากนอกออฟฟิศได้และถ้าจำเป็นก็ยอมให้ตัดเงินเดือนได้ในช่วงนี้ ถ้าหากว่าคุณไม่สามารถทำผลงานได้ตามมาตรฐานการทำงานเดิม 4. ยอมให้เจ้านายร่วมแสดงความคิดเห็นว่าควรจะทำอย่างไรในเรื่องนี้เพื่อที่ว่าเขาหรือเธอจะได้มีส่วนร่วมในกระบวนการด้วย 5. ทำให้2สัปดาห์ที่ไม่ได้เข้าทำงานนั้นเป็นช่วงเวลาที่คุณทำงานได้มากที่สุดเท่าที่เคยทำมา 6. แสดงให้เจ้านายเห็นผลลัพธ์ในเชิงปริมาณงานเมื่อคุณกลับมาทำงานตามปกติบอกเขาหรือเธอว่าเมื่อไม่ต้องเดินทางไปทำงานคุณสามารถทำงานได้มากกว่าเดิมเป็น2เท่าและเสนอขอลองทำงานที่บ้านสัปดาห์ละ2-3 วัน 7. ทำให้ช่วงเวลาที่ทำงานที่บ้านนั้นมีผลงานออกมาอย่างมากมาย 8. ขอเข้าออฟฟิศสัปดาห์ละ1-2 วัน 9. ทำให้วันที่เข้าไปทำงานที่ออฟฟิศทำผลงานได้ออกมาน้อยที่สุดในรอบสัปดาห์ 10. เสนอขอทำงานนอกออฟฟิศเต็มตัวชีวิตแบบนี้มันมีอยู่จริงอย่ารอช้าลองนำไอเดียที่ได้นี้ไปทดลองและปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของคุณหากผลลัพธ์ที่คุณต้องการคือการทำงานอยู่ที่บ้านและมีเวลาอยู่กับครอบครัวแนวคิดสำคัญของการเป็นเศรษฐีแนวใหม่คือการนำเอาเวลาและอิสรภาพมาเป็นศาสตร์และศิลป์ในการออกแบบไลฟ์สไตล์ชีวิตของตัวเองซึ่งคุณต้องเป็นผู้กำหนดข้อตกลงคำว่าข้อตกลงนั้นเป็นตัวย่อของกระบวนการในการกลายเป็นเศรษฐีแนวใหม่และนี่คือกระบวนการแต่ละขั้นตอนที่จะใช้เพื่อเปลี่ยนแปลงตัวคุณต่อย่อมาจากตั้งนิยามใหม่การตีลังกาสามัญสำนึกเสียใหม่คือการทำความรู้จักกับกฎเกณฑ์และเป้าหมายใหม่เพื่อแทนที่สมมติฐานเดิมๆที่ทำให้ตัวคุณสิ้นหวังและพ่ายแพ้เศรษฐีแนวใหม่จะตั้งเป้าหมายให้มีการเกษียณขนาดย่อมไปตลอดชีวิตของตัวเองแทนที่จะรวบยอดเอาการพักผ่อนและความสนุกสนานในชีวิตไปกองไว้กับความฝันลมๆแรงๆของชีวิตวัยเกษียณการออกแบบไลฟ์สไตล์ของเศรษฐีแนวใหม่จะมุ่งเน้นให้รู้จักใช้เวลาว่างอย่างสร้างสรรค์โดยวิธีคิดง่ายๆที่ว่าทำในสิ่งที่อยากทำเศรษฐีแนวใหม่จะเขียนแผนงานความฝันเพื่อที่จะได้ลงมือทำให้เป็นจริงเป้าหมายของพวกเขาจะต้องชัดเจนจากนั้นก็จะเปลี่ยนสิ่งที่อยากทำให้กลายเป็นสิ่งที่ต้องทำกอย่อมาจากกำจัดความคิดคล่ำคลื้เกี่ยวกับการบริหารเวลาทิ้งไปการทำให้ผลลัพธ์การทำงานต่อชั่วโมงของคุณเพิ่มขึ้นเป็น10เท่าหรือมากกว่านั้นโดยเทคนิคอันท้าทายสัญชาตญาณของเศรษฐีแนวใหม่เลือกใส่ใจกับบางเรื่องรับรู้ข่าวสารให้น้อยลงและเมินใส่สิ่งที่ไม่สำคัญกุญแจสำคัญของการมีเวลาเพิ่มขึ้นคือการทำงานให้น้อยลงโดยการใช้กฎของ Pareto 80%ของผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมาจาก 20% ของสิ่งที่ใส่เข้าไปผู้เขียนได้ใช้หลัก Pareto นี้มาตั้งคำถามกับชีวิตของตัวเอง2ข้อคือ 1. ต้นเหตุ 20% ใดที่เป็นที่มาของปัญหาและความทุกข์ของเขาถึง 80% 2. ต้นเหตุ 20% ใดที่เป็นที่มาของผลลัพธ์และความสุขที่เขาปรารถนาถึง 80%จากนั้นก็วิเคราะห์อย่างจริงจังตรงไปตรงมาที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยการถามคำถามนี้กับทุกๆอย่างตั้งแต่เพื่อนๆไปจนถึงลูกค้าการโฆษณากิจกรรมการพักผ่อนเป้าหมายคือการค้นหาจุดด้อยในตัวเองเพื่อที่จะกำจัดมันและค้นหาจุดแข็งเพื่อที่จะเพิ่มพูนมันการใช้กฎ 80-20 วิเคราะห์ทำให้ผู้เขียนได้รู้ว่าการทำงานชนิดกองท่วมหัวมักจะไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆการรู้จักเลือกทำให้น้อยลงต่างหากคือเส้นทางไปสู่การสร้างผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมลอย่อมาจากลื่นไหลปล่อยให้กระแสเงินสดขับเคลื่อนตัวมันเองโดยอาศัยข้อได้เปรียบจากอัตราแลกเปลี่ยนการจ้างงานภายนอกและกฎของการไม่ต้องตัดสินใจไลฟ์สไตล์อันหรูหราที่ลื่นไหลนี้คือรายได้
การเป็นเศรษฐีแนวใหม่ไม่ใช่แค่การทำงานให้ฉลาดขึ้นเท่านั้นมันเกี่ยวกับการสร้างระบบที่จะมาทำงานแทนคุณด้วยมันคือการสร้างระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติที่จะช่วยผลิตเงินสดให้โดยไม่ต้องดูแลมันงอย่อมาจากง้างโซ่ตรวนนี่คือสุดยอดหัวใจที่ทั่วโลกปรารถนาการลองชิมลางเกษียณแบบย่อมๆ และการหลีกลี่หนีหายจากหัวหน้าของคุณ การง้างโซ่ตรวนนั้นไม่ได้หมายถึงการเดินทางท่องเที่ยวแบบทั่วไป แต่หมายถึงการทำลายกรอบที่ปิดกั้นคุณเอาไว้ให้อยู่ในที่แห่งเดียว เศรษฐีแนวใหม่จะต้องนิยามตัวเองโดยพลังอันสูงส่งยิ่งกว่าแค่มีเงินสดในมือ แต่เป็นการไปได้อย่างไม่จำกัดในทุกที่ที่คุณอยากจะไป ถ้าคุณคุ้นเคยกับการทำงานปีละ50สัปดาห์ ก็มีแนวโน้มที่คุณอาจเสียสติในการวางแผนเที่ยวได้ เพราะแผนเที่ยวที่สวาปามอาจทำให้คุณหมดแรง ผู้เขียนแนะนำให้คุณได้ผ่อนคลาย โดยการเกษียณขนาดย่อม3-4ครั้งต่อปี การเกษียณขนาดย่อมไม่ใช่การหลบหนีออกจากชีวิต แต่เป็นการย้อนกลับมาพิจารณาดูชีวิตอีกครั้ง เหมือนการสร้างแผ่นกระดานเปล่าๆขึ้นมา บางครั้งการได้ไปในสถานที่ใหม่ๆ มันจะทำให้เห็นโลกที่แตกต่างออกไป จงเอาชีวิตหลังเกษียณของคุณอีก20-30ปีข้างหน้ามาแบ่งซอยใช้ในระหว่างนี้ไปด้วยแทนที่จะต้องเก็บทั้งหมดเอาไว้ตอนท้ายที่สุดผู้เขียนบอกว่าการวางแผนเกษียณอายุก็เหมือนการทำประกันชีวิตมันควรจะถูกมองเป็นแค่เครื่องป้องกันเราจากสิ่งเลวร้ายที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในกรณีนี้ก็คือการพิการทางร่างกายจนไม่สามารถทำงานได้ และต้องการเงินบำนาญในการดำรงชีวิต เขาบอกว่ามันไม่เข้าท่าเอาเสียเลย มันเป็นการบ่งบอกถึงแนวคิดพื้นฐานที่ว่าคุณไม่ชอบสิ่งที่ตัวคุณเองทำอยู่ ในช่วงชีวิตที่ร่างกายของคุณสมบูรณ์เต็มร้อย ลองเดาดูว่าในวันที่คุณเกษียณคุณจะได้ทำตามแผนที่วางเอาไว้หรือเปล่า แล้วฝันที่คุณวางไว้ตอนนี้อีก10-30ปีข้างหน้ามันจะยังไม่เปลี่ยนไป เพราะความสนใจและกำลังของร่างกายมันจะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ถ้ามีคนเสนอเงินให้คุณสัก10 ล้าน โดยที่คุณทำงานวันละ24ชั่วโมงเป็นเวลา15ปี จากนั้นก็เกษียณได้เลย คุณจะทำมันหรือเปล่า แน่นอนเลยว่าคุณคงไม่ยอมทำมันหรอก ใครจะทำไว้ มันก็เหมือนคำนิยามของอาชีพทั่วๆไป คือการทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆเป็นเวลา8ชั่วโมงต่อวัน จนกว่าคุณจะหมดแรงหรือไม่ก็มีเงินมากพอที่จะเลิกทำงานอย่างถาวร การได้มีเวลาไปทำกิจกรรมอย่างอื่น และการพักผ่อนเป็นสิ่งจำเป็นที่จะทำให้เรามีชีวิตรอด สมรรถภาพร่างกาย ความสนใจและความแข็งแกร่งทางจิตใจ สิ่งต่างๆเหล่านี้จะมีลักษณะแปรเปลี่ยนขึ้นๆลงๆ การวางแผนต้องให้สอดคล้องกับสิ่งเหล่านี้ด้วย เสรีภาพที่แท้จริงนั้นเป็นอะไรที่มากกว่าการมีรายได้อย่างเพียงพอ มันคืออิสระจากการเสพติดเรื่องวัตถุนิยม ชีวิตนั้นสั้นเกินกว่าจะนำมาทิ้งขว้าง แต่มันก็ยาวนานเกินกว่าจะมองโลกในแง่ร้ายหรือไม่ใยดีกับมัน ไม่ว่าคุณจะกำลังทำอะไรอยู่ในตอนนี้ มันก็เป็นแค่บันไดขั้นหนึ่งที่จะก้าวต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการหยุดพักผ่อนยาวตลอดปี หรือไอเดียธุรกิจใหม่ๆ ความฝันที่คุณผัดผ่อนเอาไว้ด้วยคำว่าสักวันหนึ่ง มันไม่มีเวลาไหนจะเหมาะสำหรับการทดลองความคิดนอกกรอบเท่ากับเวลานี้อีกแล้ว เมื่อคุณเริ่มมองเห็นความเป็นไปได้อันไม่มีที่สิ้นสุด นอกพื้นที่แห่งความสบายใจที่คุณยืนอยู่ในปัจจุบัน ช่วงเวลาแห่งความตื่นตระหนกนี่แหละ คือโอกาสที่สำคัญยิ่งที่คุณจะได้ทดลองมัน เพราะสิ่งที่มนุษย์ต้องการจริงๆคือการดิ้นรนและตะเกียกตะกาย เพื่อจะได้มาซึ่งอิสระในการเลือกที่จะทำ จงออกแบบไลฟ์สไตล์ชีวิตของคุณ ไลฟ์สไตล์ที่จะทำให้ชีวิตของคุณมีทั้งเงิน เวลาและความสุข ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้ทำน้อยแต่รวยมาก เพียงคุณเปิดใจให้กว้างและยอมรับแนวทางนี้ เพียงคุณฟังและทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้ จากนั้นก็เริ่มลงมือทำตามอย่างเคร่งครัด คุณจะได้พบกับความมั่งคั่งร่ำรวย คุณจะสมหวังในทุกสิ่งที่ต้องการ ความมั่งคั่งร่ำรวยจะไม่เป็นเพียงวิมานในอากาศอีกต่อไป
เมื่อคุณนำหลักการจากหนังสือเล่มนี้ไปลงมือทำจงลงมือทำตามคำแนะนำอย่างไม่ต้องลังเลสงสัยเพราะเมื่อคุณทำตามอย่างเคร่งครัดแล้วคุณจะเห็นชัดด้วยตนเองว่าสิ่งต่างๆที่คุณปรารถนามันจะวิ่งเข้ามาหาคุณเองหนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่าศาสตร์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยเขียนโดยวอลเลซ ดีวัตเทิลหากคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิต สิ่งแรกที่ต้องทำคือเริ่มต้นเปลี่ยนความคิดตัวเองก่อน เพราะความคิดเป็นบ่อกเกิดที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ถูกสร้างขึ้นมา มันถูกสร้างขึ้นมาจากความปรารถนาที่อยากมี อยากทำและอยากเป็น ความคิดเป็นเพียงสิ่งเดียวที่มีพลังอำนาจมหาศาล เพราะมันสามารถสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นมาได้สรรพสิ่งในโลกล้วนเกิดจากการนึกคิดหรือมโนภาพทั้งสิ้น คนที่มั่งคั่งร่ำรวยล้วนเริ่มต้นจากความคิดหรือมโนภาพไม่มีเศรษฐีคนไหนรวยขึ้นมาเองได้โดยปราศจากความคิดหรือมโนภาพที่ถูกสร้างขึ้นในใจแนวทางนี้เป็นเรื่องจริงที่ผู้เขียนยืนยันว่ามันสามารถทำให้คนที่ทำตามอย่างเคร่งครัดได้พบกับความมั่งคั่งร่ำรวยและความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการเพราะแท้จริงแล้วคุณเท่านั้นคือผู้ที่สามารถสร้างและกำหนดชีวิตของตัวเอง สิ่งที่คุณต้องทำอย่างเคร่งครัดเป็นอย่างแรกคือเชื่อว่าตัวเองจะมั่งคั่งร่ำรวยได้เพราะความมั่งคั่งร่ำรวยเป็นสิ่งที่ทุกคนพึงสัมผัสและเข้าถึงได้เช่นเดียวกับการหายใจมันไม่ผิดหากคุณคิดอยากจะรวยมันถือเป็นเรื่องปกติด้วยซ้ำความปรารถนาอยากมั่งคั่งร่ำรวยจะเป็นแรงขับและแรงกระตุ้นให้เกิดความอยากรวยมากขึ้นอยากเติมเต็มชีวิตให้มากขึ้น และอยากมีชีวิตที่สมบูรณ์พูนสุขมากขึ้น มันจึงเป็นสิ่งที่ถูกต้องและชอบธรรมอย่างยิ่งที่คุณปรารถนาความมั่งคั่งร่ำรวยตามกฎเหตุและผลของธรรมชาติมีอยู่ว่าถ้ามีต้นของเหตุที่เหมือนกันย่อมทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ไม่ผิดแผกแตกต่างกัน ดังนั้นใครก็ตามที่ได้เรียนรู้วิธีปฏิบัติตามแนวทางที่ตายตัวในหนังสือเล่มนี้แล้วนำไปปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด มันจะนำคนนั้นไปสู่ความร่ำรวยได้อย่างไม่ต้องสงสัย ไม่มีใครในโลกนี้ที่ถูกจองจำให้อยู่กับความยากจน และไม่มีใครในโลกนี้จะยากจนตลอดไป เพราะไม่มีใครผูกขาดความมั่งคั่งร่ำรวยเอาไว้ได้เสบียงของจักรวาลไม่มีวันหมดสิ้น และทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะได้เป็นเจ้าของ ไม่เว้นแม้กระทั่งตัวคุณเอง ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเห็นอยู่บนโลก ล้วนทำขึ้นมาจากสิ่งหนึ่งซึ่งพัฒนาต่อไปได้และถูกนำมาแปลรูปเป็นสิ่งอื่นได้โดยรูปแบบใหม่จะถูกสร้างขึ้นอย่างสม่ำเสมอในขณะที่รูปแบบเก่านั้นจะสูญสลายไปตามกาลเวลาธรรมชาติเปรียบเสมือนโกดังเก็บความมั่งคั่งร่ำรวยขนาดใหญ่เอาไว้มันไม่มีวันหมดและขาดแคลนมันถูกสร้างขึ้นมาเรื่อยๆเพื่อให้เพียงพอกับทุกคนบนโลก ทุกสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตอย่างสมบูรณ์พูนสุขล้วนถูกจัดเตรียมไว้แล้วและมันก็รอคุณอยู่ตลอดเวลากฎข้อแรกของความมั่งคั่งร่ำรวยคือทุกสรรพสิ่งในจักรวาลเกิดจากความคิดเป็นความคิดและสร้างความคิดความร่ำรวยจึงไม่ได้มาจากสิ่งอื่นใดนอกจากความคิดความคิดเป็นสิ่งเดียวที่มีพลังอำนาจมหาศาล สามารถสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยจากสิ่งที่ไร้รูปร่างปั้นแต่งจนเป็นรูปทรง ความหมายที่ว่านี้ก็คือความมั่งคั่งร่ำรวยเกิดจากมโนภาพสรรพสิ่งในโลกล้วนเกิดจากการนึกคิดหรือมโนภาพทั้งสิ้นขั้นตอนแรกของการสร้างคือการก่อตัวของความคิดจากนั้นความคิดก็ถูกถ่ายทอดออกมาจนเป็นสิ่งที่มีรูปร่างที่สามารถหยิบจับและสัมผัสได้ สิ่งใหม่ทั้งหมดที่เกิดขึ้นบนโลกล้วนมาจากความนึกคิดและจินตนาการไม่มีรูปแบบใดในโลกที่ถูกสร้างขึ้นเองโดยปราศจากการสร้างรูปแบบนั้นๆขึ้นในใจก่อนความคิดเป็นบ่อกเกิดทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ถูกสร้างขึ้นมาจากความปรารถนาอยากมีอยากทำและอยากเป็นแรงปรารถนานี้มันจะแทรกซึมทะลุทะลวงเข้าไปในทุกช่องว่างของความคิดมันจะถูกนำมาวาดเป็นมโนภาพ เพื่อเสกสรรปั้นแต่งสิ่งใดๆที่เกิดขึ้นมนุษย์เราวาดมโนภาพสิ่งต่างๆขึ้นได้จากความคิดโดยความคิดที่กล่าวถึงนี้เกิดจากความปรารถนาความปรารถนาจึงเป็นมูลเหตุทำให้สิ่งที่คิดถูกสร้างขึ้นมาในที่สุดคุณ
ต้องกำจัดความคิดเดิมๆทิ้งไปแล้วยอมรับความจริงใหม่ว่าจักรวาลปรารถนาให้คุณมีทุกสิ่งที่ต้องการจะมีธรรมชาติคือมิตรแท้ที่คอยเกื้อหนุนแผนการในชีวิตคุณเสมอทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นของคุณโดยธรรมชาติคุณต้องมีชีวิตอยู่เพื่อทำสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะพึงกระทำความมั่งคั่งร่ำรวยไม่เคยอยู่ห่างไกลแต่มันจะเกิดขึ้นไม่ได้หากคุณมโนภาพไว้แต่ความยากจน คุณควรเชื่อว่ามีสิ่งหนึ่งที่เป็นมูลเหตุของการเกิดสรรพสิ่งต่อมาก็เชื่อว่าความนึกคิดจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการจากนั้นก็นำตัวเองเข้าไปเกี่ยวพันกับสิ่งนั้นด้วยความสำนึกรู้คุณความรู้สึกลึกซึ้งถึงการขอบคุณสิ่งต่างๆมันจะทำให้คุณได้ในสิ่งที่ปรารถนามาครอบครองยิ่งคุณมีความรู้สึกสำนึกรู้คุณต่อสิ่งที่มีเข้ามาในชีวิตมากเท่าไหร่ คุณก็จะได้รับสิ่งดีๆกลับมามากยิ่งขึ้นไปอีกทุกสิ่งที่คุณต้องการจะเดินทางมาหาคุณเร็วขึ้นความกตัญญูรู้คุณมันจะนำความคิดคุณกลับไปยังแหล่งที่มาของสิ่งต่างๆนำคุณไปใกล้ชิดความคิดสร้างสรรค์และปกป้องคุณไม่ให้ตกไปอยู่ในห้วงความคิดที่แก่งแย่งแข่งขันความกตัญญูรู้คุณเพียงอย่างเดียวสามารถทำให้คุณมองตรงไปยังสิ่งที่ต้องการทั้งหมด และปกป้องคุณไม่ให้ตกไปอยู่ในความคิดผิดๆที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมีอยู่อย่างจำกัดหากความกตัญญูแรงกล้าและคงที่การสร้างมโนภาพของคุณจะยิ่งชัดเจนขึ้นมันจะส่งผลให้สิ่งต่างๆที่คุณต้องการเดินทางมาหาคุณในท้ายที่สุดคุณค่าของความกตัญญูรู้คุณไม่ได้อยู่ที่การได้สิ่งของต่างๆเข้ามาในชีวิตเพื่อทำให้ชีวิตมีความสุขยิ่งขึ้นในอนาคตเท่านั้น แต่ความกตัญญูรู้คุณคือความพึงพอใจกับสิ่งต่างๆที่คุณมีอยู่แล้วในตอนนี้ด้วยจิตใจที่กตัญญูรู้คุณคือการยึดติดสิ่งดีๆจิตใจที่กตัญญูจะคาดหวังแต่สิ่งดีๆการคาดหวังแต่สิ่งดีๆจะกลายเป็นความเชื่อและศรัทธาในที่สุดคุณควรขัดเกลานิสัยการสำนึกบุญคุณต่อทุกสิ่งอย่างที่เข้ามารู้จักกล่าวขอบคุณกลับไปทุกครั้ง เพราะทุกสิ่งที่เข้ามาล้วนให้การช่วยเหลือและสนับสนุนทำให้คุณเจริญก้าวหน้าและมีชีวิตที่สมบูรณ์พูนสุขก้าวแรกที่จะนำคุณไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยคือการสร้างภาพของสิ่งที่ต้องการให้ชัดเจนและแน่นอนจงจำเอาไว้ว่าแค่ความปรารถนาแรงกล้ายังไม่พอที่จะทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยมันต้องมีความหนักแน่นที่มากพอด้วยถึงจะเอาชนะความเกียจค้านและการรักสะดวกสบายของคุณได้ ไม่มียาวิเศษขนาดใดในโลกที่จะเยียวยาความยากจนนอกเสียจากความมั่งคั่งร่ำรวยหากอยากมั่งคั่งร่ำรวยคุณต้องใช้พลังแห่งความมุ่งมั่นเหนือตัวเองเท่านั้นเมื่อคุณรู้แล้วว่าคิดจะทำสิ่งใดคุณต้องใช้พลังจิตบังคับตัวเองให้คิดและทำในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ตัวเองต้องการจงใช้ความคิดสร้างภาพสิ่งที่ต้องการแล้วยึดมโนภาพนั้นไว้ให้มั่นด้วยจุดมุ่งหมายและความศรัทธาที่มี ยิ่งจุดมุ่งหมายที่ต้องการมีความศรัทธาแน่วแน่และต่อเนื่องมากเท่าใดมันจะยิ่งเดินทางมาหาคุณเร็วขึ้นเท่านั้นจิตใจที่มีแต่ความรู้สึกด้านบวกกับทุกสิ่งทุกอย่างมันจะแผ่ขยายไปได้ไกลแสนไกลทะลุถึงห้วงจักรวาลเมื่อความคิดแผ่กว้างออกไปยังทุกหนทุกแห่งแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะมารวมตัวกันมันจะเคลื่อนเข้าหาทุกปัจจัยที่จะก่อให้เกิดเป็นรูปร่าง จากสิ่งต่างๆที่มีชีวิตและไร้ชีวิตจากสิ่งต่างๆที่ยังไม่ได้ถูกสร้างขึ้นความนึกคิดของผู้คนจากทุกหนทุกแห่งจะเอื้ออำนวยต่อการกระทำมันจะช่วยเติมเต็มมันจะช่วยเติมเต็มความปรารถนาของคุณให้เป็นจริงได้ทุกสรรพสิ่งจะทำเพื่อให้คุณบรรลุสิ่งที่ต้องการโดยไม่รู้ตัวคุณไม่สามารถทำให้มโนภาพของความมั่งคั่งร่ำรวยชัดเจนและเป็นจริงขึ้นมาได้ หากคุณยังคิดลบและยังมีความลังเลสงสัยจงนึกถึงสิ่งต่างๆรอบตัวที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งร่ำรวยเพื่อให้มันเข้ามาแทนที่ความยากจนจงทุ่มเทความสนอกสนใจทั้งหมดไปที่ความมั่งคั่งร่ำรวยอย่าพุ่งความสนใจไปที่ความยากจนจงจำเอาไว้ว่าทุกสิ่งอย่างถูกกำหนดให้เป็นของคุณอยู่กับคุณและเคลื่อนที่เข้าหาคุณคุณเท่านั้นคือผู้กำหนดว่าจะเร็วหรือช้า สิ่งที่เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญของศาสตร์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยคือการนำความคิดมาลงมือทำ
ไม่ว่าการลงมือทำของคุณจะเป็นอะไร สิ่งที่สำคัญคือต้องทำในปัจจุบันเท่านั้น หากตอนนี้คุณไม่ได้อยู่ในธุรกิจที่เหมาะสมกับตัวเอง และหากตอนนี้คุณไม่ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับตัวเอง จงอย่าเสียเวลาอีกต่อไป จงเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองว่าคุณจะฟันฝ่าอุปสรรคที่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคต จากนั้นก้าวออกมาจากสิ่งที่ไม่เหมาะสมกับตัวเอง จงนำความนึกคิดทั้งหมดมาอยู่ที่การกระทำในปัจจุบัน อย่าให้ความต้องการที่อยากมีและอยากเป็นหยุดนิ่ง จงลงมือทำเดี๋ยวนี้ เพราะมันไม่มีเวลาไหนดีไปกว่านี้อีกแล้ว อย่าไปสนใจว่างานที่ทำไปเมื่อวานจะดีหรือแย่ แต่จงสนใจสิ่งที่ทำอยู่วันนี้และตอนนี้ให้ดีที่สุด อย่ามัวแต่นั่งฝันเฟื่องหรือสร้างวิมานในอากาศ จงยึดมั่นในมโนภาพของสิ่งที่ต้องการและลงมือทำเดี๋ยวนี้ อย่ารู้สึกท้อแท้หรือเศร้าโศกเสียใจ หากเดินทางผิดหรืออยู่ผิดที่ผิดทาง เพราะคุณสามารถกลับมาเดินทางถูกและอยู่ถูกที่ถูกทางได้ จงเก็บมโนภาพของคุณว่าได้อยู่ในที่ที่ต้องการ อยู่ในธุรกิจที่เหมาะสมและอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม คุณจะได้ไปอยู่ที่นั่นแน่นอน และคุณกำลังจะไปอยู่ที่นั่นเร็วๆนี้ จงทำให้เหมือนว่าได้อยู่ตรงนั้นแล้วแม้ว่าคุณจะอยู่ที่เดิม จงอยู่ในสภาพแวดล้อมปัจจุบันของคุณ แต่ทำเหมือนว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นและเหมาะสมแล้ว การยึดมั่นในจุดหมายและศรัทธา มันจะก่อให้เกิดพลังสูงสุด มันจะส่งผลให้ทุกสิ่งที่ต้องการเคลื่อนเข้ามาหา และมันจะส่งผลให้คุณลงมือทำให้สิ่งที่ต้องการเป็นจริง หากคุณเป็นพนักงานที่ยังรับเงินเดือนอยู่ หากคุณอยากเปลี่ยนที่ทำงานเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ จงอย่าวางแผนในความคิดด้วยความว่างเปล่า และอย่าหวังลมๆแรงๆว่าจะได้งานที่ต้องการ จงยึดมโนภาพที่คุณต้องการไว้ให้มั่น และนึกว่าคุณได้งานที่คุณต้องการแล้ว ในขณะเดียวกันก็ตั้งใจทำงานปัจจุบันอย่างจริงจัง ทำด้วยจุดมุ่งหมายและความศรัทธาต่องานที่ทำอยู่ ท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่คุณทำในปัจจุบัน มันจะส่งผลให้คุณได้งานที่คุณต้องการอย่างแน่นอน ความเชื่อมั่นและมโนภาพมีผลต่อแรงแห่งการสร้างสรรค์ การลงมือทำจะเป็นแรงเคลื่อนย้ายคุณไปยังสิ่งที่ต้องการ ดังนั้นหากคุณอยากได้ในสิ่งที่ต้องการจงลงมือทำตั้งแต่ตอนนี้ สิทธิ์ในความร่ำรวยที่ติดตัวคุณมา คือสิทธิ์ที่คุณเข้ายึดและครอบครองได้ โดยไม่ต้องเรียกร้องจากใครนอกจากการกระทำของคุณเอง คุณเป็นคนเดียวที่จะทำให้ตัวเองเจริญก้าวหน้า สิ่งต่างๆรอบตัวคุณจะพัฒนาและเจริญก้าวหน้าได้ก็ต่อเมื่อคุณใช้ความสามารถที่มีให้เต็มที่ ให้มากกว่าที่มีในขณะนั้นเรื่อยไป จงทำทุกสิ่งที่ทำได้ให้สำเร็จลุล่วงในวันนั้นๆ แม้จะเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อย ก็จงทำให้สำเร็จลุล่วงในแต่ละวันอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงหรือโยกย้ายงานหรือไม่ การกระทำของคุณในปัจจุบันก็ต้องเป็นไปอย่างสอดคล้องและต่อเนื่อง จงภูมิใจต่อสิ่งที่คุณทำอยู่ ไม่สำคัญว่าคุณจะเป็นหมอ ครู หรือประกอบอาชีพใดๆ หากมันทำให้คนอื่นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ถ้าอยากดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวยเข้ามาหา จงมโนภาพตนเองว่าเป็นคนที่ยอดเยี่ยมและประสบความสำเร็จ จากนั้นก็ทำงานของตนไป ตามแนวทางที่ได้ตระหนักไว้ในมโนภาพอย่างสมบูรณ์แบบ ยึดมั่นในจุดมุ่งหมาย มีความเชื่อและศรัทธา แล้วมันจะกลายเป็นจริงได้อย่างน่าอัศจรรย์ มันไม่สำคัญว่าคุณจะทำอาชีพอะไร มันสำคัญที่ว่าคุณจะสร้างภาพในความคิดได้ชัดเจนเพียงใด ภาพความคิดที่มีจุดมุ่งหมายชัดเจน โดยเชื่อฟังกฎแห่งความศรัทธาและความกตัญญูรู้คุณ มันจะไม่มีสิ่งใดมาขัดขวางได้ และมันจะกลายเป็นจริงได้ในที่สุด เคล็ดลับที่นำเสนอในหนังสือเล่มนี้เชื่อมั่นว่า มนุษย์สามารถใช้ความคิดและการกระทำดึงดูดเหตุการณ์ต่างๆเข้ามาหาตัวเองได้ รวมถึงความสามารถในการนำชีวิตไปสู่ความสมบูรณ์พูนสุขได้ จากการศึกษาประวัติของหนังสือเล่มนี้พบว่าศาสตร์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยนี้เปลี่ยนชีวิตผู้คนไปในทางที่ดีขึ้น ก้าวหน้าขึ้นและเพียบพร้อมมากขึ้น หลักการต่างๆที่มีอยู่ในหนังสือเล่มนี้ ถือได้ว่าเป็นหลักการเฉพาะที่เป็นแก่นแท้ที่ก่อให้เกิดผลลัพธ์ความร่ำรวย ถ้าหากคุณทำตามอย่างเคร่งครัด
มันจะทำให้คุณร่ำรวยได้ในที่สุดความร่ำรวยเป็นสิ่งที่เป็นไปได้สำหรับทุกคนมันเป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมของทุกคนอย่างแท้จริงถ้าคุณลองทำตามแนวทางในหนังสือเล่มนี้อย่างเคร่งครัดทำด้วยความเชื่อมั่นและศรัทธาอย่างไม่ลังเลสงสัยคุณจะสามารถกลายเป็นหนึ่งในคนดีที่ร่ำรวยได้ หลักการพื้นฐานข้อแรกคือการสร้างมโนภาพสิ่งที่คุณต้องการให้ชัดเจนขึ้นมาก่อนในขณะเดียวกันก็ต้องใส่พลังปรารถนาอันแรงกล้าลงไปด้วยพลังปรารถนาอันแรงกล้าเปรียบเสมือนเชื้อเพลิงของความคิดความรู้สึกสำนึกรู้คุณและการมองทุกสิ่งอย่างรอบตัวในทางที่ดีสามารถเป็นตัวสร้างพลังงานแห่งความรู้สึกมุ่งมั่นให้เกิดขึ้นมาได้มันจะเป็นตัวแปร ที่ทำให้สิ่งที่คุณปรารถนาเดินมาหาคุณเร็วมากขึ้น ในทางกลับกัน ถ้าคุณมีความรู้สึกกลัว หมดหวังและท้อแท้ ความรู้สึกเหล่านี้จะทำลายภาพในความคิดของคุณ ทำให้คุณไม่สามารถเพ่งนึกไปที่ภาพนั้นได้ มันจะทำให้ผลลัพธ์ออกมาในทางตรงกันข้ามกับสิ่งที่คุณต้องการ เมื่อจิตใจของคุณคลุ่นคิดกังวลและหมกมุ่นอยู่กับความขาด ความไม่พอ หนี้สินและความยากจน สิ่งเหล่านี้มันจะปิดกั้นความมั่งคั่งร่ำรวยของคุณ หากคุณอยากมั่งคั่งร่ำรวย คุณต้องทุ่มเทพลังความคิดและการกระทำให้ไปในสิ่งที่คุณต้องการ คุณต้องรู้สึกและทำเหมือนว่าคุณมีหรือได้สิ่งนั้นมาแล้ว การรู้สึกว่าได้ครอบครองสิ่งที่ต้องการแล้ว มันจะทำให้รู้สึกยินดีและมีความสุขกับสิ่งที่คุณกำลังคาดหวัง มันจะทำให้คุณส่งพลังที่มีค่าเหมือนกันกับสิ่งที่คุณต้องการออกไปเพื่อดึงดูดสิ่งนั้นให้เข้ามาหาคุณนั่นเองทุกสิ่งทุกอย่างมีจุดเริ่มต้นที่ความคิดที่ชัดเจนตัวของเราเองนี่แหละมีอำนาจในการเลือกคิดรวมไปถึงรับรู้ได้ว่าควรจะคิดอะไรในเวลาใดเมื่อคุณเข้าใจและสัมผัสได้ในสิ่งที่คุณมีอยู่คุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆให้ออกมาได้ตามความต้องการจริงๆจุดสำคัญของศาสตร์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยคือการนำความคิดและการกระทำมาผนวกกันถ้าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงจงเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้โดยการใช้เวลาว่างที่คุณมีในการคิดถึงสิ่งที่คุณต้องการจริงๆในชีวิตแล้วทำให้การกระทำของคุณเป็นไปในแนวทางที่คุณต้องการเพียงเท่านี้คุณก็จะพบว่า คุณสามารถทำสิ่งที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ เมื่อคุณลงมือทำอย่างจริงจังคุณจะพบว่าคุณสามารถดึงดูดสิ่งใดๆก็ได้ที่คุณต้องการให้เข้ามาหาคุณ ไม่เพียงแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยเท่านั้น แต่มันยังเป็นเรื่องอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณต้องทำก็เพียงแค่เปลี่ยนภาพที่มีอยู่ในความคิดของคุณ และนำหลักการที่มีอยู่มาประยุกต์ใช้เท่านั้น คุณต้องมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนและมีความมุ่งมั่นศรัทธาที่หนักแน่นมากพอภาพที่มีอยู่ในความคิดของคุณถึงจะเป็นจริงขึ้นมาได้ความกตัญญูรู้คุณหรือความรู้สึกสำนึกรู้คุณคือสิ่งที่จะนำความรู้สึกแย่ๆออกไปจากความคิดของคุณให้คงเหลือไว้แต่ความรู้สึกที่ดีกับทุกสิ่งทุกอย่างมันคือตัวช่วยที่จะทำให้จุดมุ่งหมายในความคิดของคุณหนักแน่นขึ้น มันจะทำให้คุณมีแรงศรัทธาที่เปี่ยมไปด้วยพลังเพื่อส่งไปยังสิ่งที่คุณต้องการให้มันเดินทางมาหาคุณขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้ศาสตร์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยคุณรู้หรือไม่ว่าทุกคนนั้นล้วนแต่เป็นอัจฉริยะในด้านใดด้านหนึ่งประดุจเพชรในตมที่ยังไม่ผ่านการเจรไนและการจะเป็นยอดฝีมือให้ได้นั้น แน่นอนว่าต้องต่อยอดจากจุดแข็งที่คุณมีอยู่ด้วยความเป็นตัวของตัวเอง เรียนรู้ค้นหาเพชรในตมที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ และจงเจรไนให้เจิดจรัสอย่างเต็มที่ ในมองคนออก บอกคนได้และใช้คนเป็น โชคย่อมเข้าข้างคนกล้าเสมอ คุณจะได้พบว่าวิถีของผู้ชนะนั้นเป็นเช่นไรบ้าง ย่อมต้องมีจังหวะที่ส่องประกาย ปล่อยของใช้แสงประดุจการขับรถที่ต้องรู้จังหวะเร็วช้าหนักเบาและในบางครั้งนั้นอย่าเพิ่งไปอิจฉาสิ่งที่ผู้อื่นมีเพราะบางทีเราอาจมีดียิ่งกว่าเพียงแค่ว่ายังไม่ถึงเวลาปล่อยของและรู้จักประเมินสถานการณ์เพื่อจะได้วางกลยุทธ์ในการรับมือเพราะการประเมินสถานการณ์ก็คือการวิเคราะห์คนให้มองว่าเขาจะเป็นอะไรได้บ้างในภายหน้ามิใช่มองแค่สิ่งที่เขามีอยู่ในปัจจุบัน
รู้หรือไม่ในช่วงจังหวะชีวิตคนเรานั้นย่อมมีทั้งขาขึ้นขาลงไม่มีใครเป็นดาวค้างฟ้าตลอดด้วยเหตุนี้คนจริงเขาวัดกันตอนที่ขาลงใครล้มแล้วลุกได้ไวกว่ากันมิใช่วัดกันตอนที่ขาขึ้นและเพราะเหตุใดเมื่อเห็นอนิจจังเมื่อผิดหวังจึงขำได้และในบางครั้งหัวเราะทีหลังดังกว่าเสมอเปิดโลกสัญชาตญาณเบื้องลึกของมนุษย์ และสิ่งมีชีวิตจนถึงแก่นกระดูกดำว่าพฤติกรรมสมองต่างๆรวมถึงท่าทีว่ามีเช่นไรบ้างเพื่อที่จะได้มีทางหนีทางไล่ยังไงก็ไม่จนมุมดังที่เสือมันหมอบจงอย่าคิดว่ามันหลับเสมอไปทำไมความอดทนจึงเป็นเพื่อนของสติปัญญาและทำไมความอดทนมีขีดจำกัดหากว่าอดทนมากๆย่อมเก็บกดมากๆอย่าลืมว่า สุขภาพจิตของคุณนั้นสำคัญกว่าความรู้สึกของผู้อื่น แน่นอนว่าความอดทนแบบแตกฉานฉบับสุมาอี้ผู้ชนะแห่งสามก๊กได้รวมอยู่ในหนังสือเล่มนี้แล้ว หากว่าความอดทนเปรียบเสมือนน้ำที่ไหลอ้อมคดเคี้ยวสิ่งกีดขวาง หากว่าน้ำที่อ่อนนั้นก็พร้อมแปลสภาพเป็นคลื่นยักษ์สึนามิที่พัดทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้าเช่นกันเมื่อจำเป็น คุณจะพบกับทักษะพลังเงียบเฉียบขาด นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวเพราะในบางครั้งการด่วนพูดอะไรไปโดยไม่สังเกตท่าทีของอีกฝ่ายให้ดีมิต่างจากคนตาบอดคนเราเรียนรู้ที่จะใช้เวลาพูดเพียงไม่กี่ปีหากแต่เรียนรู้ที่จะเงียบให้ใช้เวลามากกว่า10ปีและทักษะการพูดให้เข้าใจง่ายแต่นำไปใช้ได้จริงเป็นเช่นไรเพราะบางครั้งผู้ชนะไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุดเสมอไปหากแต่ผู้ชนะ เขาสามารถทำให้คนที่เก่งและไม่เก่งไปพร้อมๆกันได้ และสามารถสร้างพลังทีมอันมหาศาลขึ้นมาได้ หนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่า 39 จิตวิทยาเหนือเมฆที่จะเสกให้คุณเหนือคน เขียนโดยคุณกรันพลโตนอกเจ้าของเพจหนุ่มหน้าหนากับม้า8ตัว ไม่มีสิ่งใดช่วยให้คุณได้เปรียบผู้อื่น เท่ากับอารมณ์ที่นิ่งสงบในทุกสถานการณ์ ในประวัติศาสตร์หลายๆคนอาจจะเป็นยอดฝีมือ หากแต่ก็มีไม่น้อยเหมือนกัน ที่บรรดายอดฝีมือล้วนแต่ต้องดับอนาคตเพราะอารมณ์ของตนเอง EQ คือความฉลาดทางอารมณ์ IQ คือความฉลาดทางด้านสติปัญญา PQ คือความฉลาดทางด้านร่างกาย SQ คือความฉลาดทางด้านทัศนคติ หากว่าความฉลาดทั้ง4ด้านสัมพันธ์กัน มันจะทำให้เอาชนะทุกสิ่งได้ การเคลื่อนไหวมาก่อนอารมณ์เสมอ โดยปกติแล้ว คนเราจะยิ้มได้ก็ต่อเมื่อรู้สึกมีความสุข แต่โจโฉมักจะยิ้มเสมอเวลาเกิดวิกฤต เขายิ้มได้แม้ในเวลาที่แพ้ศึกสงคราม สมองของคนเรารองรับอารมณ์ได้ทีละชนิดเท่านั้นคือไม่บวกก็ลบ หนทางแห่งความสุขคือต้องขับไล่พลังลบออกไป การยิ้มก่อนพูด แม้ว่าจะโกรธมันจะทำให้โทสะคลายลงได้ แม้โจโฉจะมีนิสัยขี้เล่น ชอบยิ้มและพูดทีเล่นทีจริงเสมอ หากแต่ไม่มีวินาทีไหนเลย ที่สายตาของเขาจะไม่สังเกตท่าทีของคู่สนทนา การเลือกที่จะยิ้มในเวลาที่ผิดหวังหรือเสียใจ การเลือกที่จะหัวเราะเพื่อให้โทสะคลายลง และการเลือกที่จะเงียบมากกว่าการโต้แย้งที่ไร้ผลประโยชน์ สามารถตัดสินอนาคตของคุณได้ เพราะความฉลาดทางสติปัญญานั้น จะมาควบคู่กับความฉลาดทางอารมณ์เสมอ ผู้ที่แตกฉานเรื่องใดเรื่องหนึ่งจนถึงขั้นอัจฉริยะ มักจะคิดคำพูดหรือว่าคำคมที่เข้าใจง่ายและนำไปใช้ได้จริงเสมอ ดังคำพูดของสุมาอี้ที่ว่า สู้ได้สู้ สู้ไม่ได้ตั้งรับ ตั้งรับไม่ได้ถอย ถอยไม่ได้ก็อ่อนน้อม อ่อนน้อมไม่ได้ก็หนี แค่คำพูดง่ายๆนี้ทำให้สุมาอี้ไม่ต้องเหนื่อยมากเมื่อครั้งทำศึกกับขงเบ้ง เพราะบรรดาแม่ทัพและนายกองต่างก็รู้ทันทีว่า เมื่อเจอสถานการณ์เช่นนี้ควรจะทำเช่นไร เมื่อเจอขงเบ้ง พวกเขาจะตั้งรับเพราะรู้ว่าสู้ไม่ได้ พวกเขาจะรอคอยจังหวะไม่ใช่ดันทุรังสู้ทั้งที่รู้ว่าสู้ไม่ได้ สุมาอี้ตั้งรับจนได้รับชัยชนะ เกมการแข่งขันที่กติกาไม่ชัดเจนนั้น ผู้ที่อยู่รอด ผู้ที่อยู่รอดเป็นคนสุดท้ายเท่านั้นถึงจะชนะ
ในสามก๊กนั้นผู้ชนะตัวจริงคือสุมาอี้หนึ่งในสุดยอดวิชาของสุมาอี้ก็คือความอดทนศาสตร์แห่งความอดทนของสุมาอี้คืออดทนต่อตัวเองและอดทนต่อผู้อื่นการอดทนต่อเรื่องของตนเองนั้นเปรียบเสมือนน้ำที่มันไหลลงสู่ที่ต่ำไหลอ้อมสิ่งกีดขวางและปรับตัวเข้ากับทุกๆสภาวะการเพราะความอดทนนั้นคือเพื่อนของสติปัญญาการอดทนต่อเรื่องคนอื่นนั้นคือถึงคราวที่ผู้อื่นต้องอดทนบ้างแล้วเปรียบเสมือนน้ำที่แปลเปลี่ยนสภาพเป็นคลื่นยักษ์สึนามิที่จะพัดถล่มทุกอย่างที่ขวางหน้าเมื่อถึงคราวจำเป็นความอดทนทั้งสองแบบต้องปรับใช้ให้ดีและสมดุลเมื่ออดทนได้สติปัญญาย่อมเกิดรู้เท่าทันอีกฝ่ายมองขาดและไม่เล่นตามเกมที่อีกฝ่ายกำหนดในช่วงปลายสามก๊กสุมาอี้โดนลอยแพทางการเมืองโจซองและตระกูลโจกุมอำนาจเต็มที่สุมาอี้ใช้ความอดทนต่อตัวเองก่อนเพื่อเอาตัวรอดเมื่อถึงเวลาและสถานการณ์เปลี่ยนก็ถึงคราวที่โจซองต้องอดทนบ้างสุมาอี้เลือกใช้ทุกวิถีทางเพื่อความอยู่รอดดูดน้ำไหลเลี้ยวอ้อมสิ่งกีดขวางจากนั้นก็แปลสภาพเป็นคลื่นยักษ์สึนามิพัดปรปักษ์อย่างโจซองและตระกูลให้ราบคาบเป็นหน้ากลองได้สุมาอี้คือผู้เชี่ยวชาญเรื่องจังหวะและเวลาจึงมักใช้จังหวะเวลาให้เกิดประโยชน์กับตนมากที่สุดได้เสมอเมื่อครั้งปราบกบฏเบ้งตัดสุมาอี้มีกำลังมากแต่มีเสบียงน้อยจึงตัดสินใจลงมืออย่างรวดเร็วเขาเร่งเดินทัพทั้งวันทั้งคืนจนถึงเมืองหลวงอีกฝ่ายจากนั้นก็โจมตีอย่างรวดเร็วชนิดที่อีกฝ่ายยังไม่ทันตั้งตัวเมื่อครั้งปราบกบฏซุนเอียนสุมาอี้มีกำลังน้อยแต่มีเสบียงมากการรบครั้งนี้ยิ่งช้าเท่าไหร่ยิ่งเป็นผลดีเพราะฝ่ายกบฏมีกำลังมากแต่มีเสบียงน้อยเมื่อเสบียงหมดบรรดาทหารฝ่ายกบฏต่างคิดปันใจทำให้เกิดความโกลาหลขึ้นในที่สุดสุมาอี้ก็เอาชนะกบฏซุนเอียนได้เวลาย่อมสร้างความเปลี่ยนแปลงผู้ที่ชำนาญย่อมคว้าประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงได้ไม่ยากเรื่องไหนรอคอยได้ก็รอถ้าได้มากกว่าเรื่องไหนที่เร่งได้ก็เร่งถ้าได้มากกว่าหากแต่จะลงมือก็ต้องประเมินความเสี่ยงผลเสียและผลได้ก่อนเสมอการค้นพบเพชรในตมมองคนออกบอกคนได้และใช้คนเป็นของสุมาอี้นั้นสามารถทำให้เด็กกำพร้าและผู้ติดอ่างกลายเป็นยอดฝีมือที่ทำให้เล่าเซียนล่มสลายได้หลังจากสุมาอี้ได้พูดคุยกับเตงงายทำให้เขารู้ว่าเตงงายมีความรู้เรื่องภูมิประเทศและการทหารจึงเริ่มให้โอกาสเตงงายมาทำงานด้วยเตงงายพิสูจน์ฝีมือตัวเองได้เป็นอย่างดีจนสุมาอี้ยอมรับโดยจุดแข็งของเตงงายที่ชอบศึกษาแผนที่ภูมิประเทศตั้งแต่เด็กๆสุมาอี้ต่อยอดจุดแข็งของเตงงายจนสามารถพิจารณาภูมิประเทศได้ง่ายๆดุจมองเส้นลายมือของตัวเองแต่งายสามารถใช้แผนพิสดารยกทัพผ่าช่องเขาอิมเปงด้วยระยะทางกว่า700ลี้ไปบุกตีเมืองหลวงของจกก๊กไว้ได้โดยเหตุนี้จกก๊กที่ก่อตั้งโดยเล่าปี่สืบทอดมาจนถึงเล่าเซียนจึงล่มสลายโดยฝีมือของเตงงายเด็กปั้นของสุมาอี้การรู้จักมองแววคนให้ออกและนำมาใช้ให้ถูกจุดคือจุดแข็งของสุมาอี้พูดให้ฟังดังแค่หูทำให้ดูรู้ถึงใจผู้นำจะต้องประกอบด้วยปัญญาเมตตากล้าหาญเข้มงวดและน่าเชื่อถือคงเบ้งเอาชนะใจกวนอูและเตียวหุยได้ด้วยการกระทำไม่ใช่คำพูดเมื่อคงเบ้งในวัย27ปีลงจากเขาโงลังกงมาทำงานกับพระเจ้าอาเล่าปี่ในวัย46ปีเล่าปี่ประคบประหงมคงเบ้งดุจไข่ในหินแต่บรรดาผู้ติดตามเล่าปี่มาตั้งแต่ยุคสร้างตัวแรกๆล้วนไม่พอใจคงเบ้งโดยเฉพาะกวนอูและเตียวหุยคงเบ้งไม่สนใจใครจะว่าอะไรก็ช่างมันเขาได้แต่วางเฉยและเลือกที่จะชนะด้วยการกระทำมิใช่คำพูดเพราะเล่าปีเชื่อมั่นในตัวคงเบ้งอย่างเต็มที่จึงทำให้คงเบ้งทุ่มเทใช้สติปัญญาสร้างผลงานอย่างสุดความสามารถที่ผ่านมาเล่าปีวิ่งหนีโจโฉมาตลอดหากแต่วันนี้แต่ละย่างก้าวของเขามีคงเบ้งมาช่วยรบแล้วเมื่อคงเบ้งทราบข่าวว่าโจโฉให้แฮหัวตุ้น
ยอดขุนพลนำทหารม้ามากกว่า100,000คนหมายจะถล่มเล่าปี่ให้ราบเป็นหน้ากลองคงเบ้งเลือกใช้กลยุทธ์เลี่ยงการปะทะซึ่งหน้าศึกครั้งนี้จะต้องเลี่ยงแข็งตีอ่อนเขาออกไปลาดตระเวนภูมิประเทศหาข่าวการศึกให้มากที่สุดเพื่อหาจุดที่จะเอาชนะคู่แข่งให้ได้จากนั้นก็วางแผนและสั่งการคงเบ้งกำชับทุกคนอย่างหนักว่าจะต้องเคร่งครัดในคำสั่งและห้ามฝ่าฝืนแม้แต่นิดเดียวแห่หัวตุ้นแม่ทัพของโจโฉนำทหารมาเคลื่อนทัพอย่างรวดเร็วและประมาทจึงทำให้พ่ายแพ้ต่อแผนการที่คงเบ้งได้วางเอาไว้เล่าปีได้รับชัยชนะในศึกยกแรกอย่างงดงามทั้งที่มีกำลังน้อยกว่าอีกฝ่ายถึง10ส่วนหลังจากนั้นทุกคนในกองทัพของเล่าปีก็เชื่อถือและศรัทธาในตัวคงเบ้งยอมสวามิภักดิ์ต่อคงเบ้งทั้งกายและใจการเอาชนะด้วยการกระทำมิใช่คำพูดสามารถหลีกเลี่ยงการโต้แย้งที่ไร้ประโยชน์และสามารถอธิบายตัวตนให้คนที่ตัดสินคุณไปแล้วได้ผู้มีปัญญาแสวงหาจุดร่วมผู้ไร้ปัญญาแสวงหาจุดต่างผู้ที่มีจิตเมตตาและมีไมตรีจิตต่อผู้อื่นนั้นนอกจากจะทำให้ผู้อื่นรู้สึกดีแล้วยังทำให้ตัวเองรู้สึกดีด้วยผู้ที่มีจิตอิจฉาริษยานอกจากทำร้ายผู้อื่นแล้วยังทำลายตัวเองด้วยดังนั้นอย่าอิจฉาใครและอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครเพราะในช่วงเวลาหนึ่งของคนเรานั้นต่างมีทั้งขาขึ้นและขาลงจึงไม่ควรไปอิจฉาสิ่งที่คนอื่นมีเพราะว่าเราอาจมีดีกว่าเพียงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาที่เป็นขาขึ้นของเราเทคนิคของสุมาอี้ในการอยู่ร่วมกับโจโฉคือพูดให้น้อยกว่าที่จำเป็นถ้าจำเป็นจะต้องพูดต้องดูท่าทีสีหน้าและแววตาของอีกฝ่ายแล้วจึงพูดเท่าที่จำเป็นเพราะการพูดเยอะย่อมมีโอกาสผิดพลาดได้เยอะการด่วนพูดอะไรไปโดยไม่สังเกตท่าทีของอีกฝ่ายให้ดีก็ไม่ต่างอะไรจากคนตาบอดเอียวซิ่วหนึ่งในผู้มากความรู้หากแต่ขาดปัญญาในการแยกแยะว่าเวลาไหนจำเป็นต้องพูดและเวลาไหนไม่จำเป็นต้องพูดเอียวซิ่วยังเป็นคนชอบพูดอวดฉลาดหักหน้าโจโฉบ่อยๆเมื่อครั้งไปทำศึกแย่งชิงเมืองกับเล่าปีโจโฉได้บอกรหัสลับยามค่ำคืนว่าขาไก่แต่ยังไม่ได้สั่งการอะไรต่อเอียวซิวก็ดำพูดไปทำนองว่าโจโฉบอกเป็นในๆว่าให้ถอยทัพทำให้บรรดาแม่ทัพนายกองเก็บข้าวของทันทีเมื่อโจโฉมาเห็นเข้าจึงไต่ถามต้นสายปลายเหตุได้ความว่าเอียวซิ่วเป็นคนบอกจึงสั่งให้ประหารเอียวซิ่วเนื่องจากสร้างความปั่นป่วนในกองทัพคนเรามีอิสรภาพในการพูดทุกคนแต่ก็ไม่มีใครรับประกันได้ว่าจะมีอิสรภาพและมีชีวิตอยู่หลังการพูดด้วยเหตุนี้จึงต้องให้ความสำคัญกับการพูดถ้าจะให้ดีควรพูดให้น้อยกว่าที่จำเป็นและควรฟังมากกว่าพูดรู้หมดแต่เงียบรู้อีกเพียบแต่ไม่พูดหลายๆสภาวะการรู้แต่ไม่พูดไม่ถามก็ไม่ตอบพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองเหนือกว่ามันสมองที่ปราดเปรื่องคือต้องรู้จักกาลเทศะเพราะบ่อยครั้งที่ปลาหมอมักตายเพราะปากหานเฟยจือกุนซือของฮ่องเต้เคยกล่าวไว้ว่าเมื่อคุณไปในที่แปลกใหม่ที่แตกต่างระหว่างจุดยืนส่วนตัวและค่านิยมส่วนรวมให้เลือกอย่างหลังมันจะทำให้คุณเอาตัวรอดได้ในทุกสถานการณ์กาเซียงผู้ที่เอาตัวรอดได้ในทุกสถานการณ์เขาคือผู้ที่อยู่เป็นของจริงไม่ว่าจะเปลี่ยนเจ้านายกี่รอบเขาก็อยู่ได้เพราะเขาไม่ยึดติดกับอะไรทั้งสิ้นอะไรที่ไม่ใช่ก็ตัดทิ้งอะไรที่ใช่ก็ไปต่อสิ่งเดียวที่เขายึดติดคือการมีชีวิตอยู่และยอดกลยุทธ์ของเขาก็คือการเอาตัวรอดในยามที่โจโฉกำลังลังเลสงสัยเรื่องการแต่งตั้งทายาทในใจเขาคิดจะแต่งตั้งโจสิทธิ์ลูกคนเล็กขึ้นเป็นทายาทแทนที่จะเป็นโจผีพี่คนโตเขาจึงได้ถามกาเซียงว่าควรจะแต่งตั้งใครเป็นทายาทดีกาเซียงรู้เท่าทันความคิดของโจโฉจึงเลือกที่จะเงียบโจโฉจึงออกไปอีกว่าไม่ได้ยินที่ถามหรือว่ากำลังคิดเรื่องอะไรอยู่กาเซียงจึงตอบออกไปว่า
ข้ากำลังคิดเรื่องที่อ้วนเซี่ยวและเล่าเปียวแต่งตั้งลูกคนรองเป็นทายาทแทนลูกคนโตจนทำให้พี่น้องทะเลาะกันและทำให้ทั้งสองตระกูลล้มหายตายจากไปโจโฉได้ฟังแล้วหัวเราะร่าและรู้ทันทีว่าจำเป็นต้องแต่งตั้งโจผีลูกคนโตขึ้นเป็นทายาทของตัวเองตามจิตวิทยาของคาร์ลกุสตาฟจุงมนุษย์เรากลัวการสูญเสียมากกว่าการได้มา ตามตำราพิชัยสงครามซุนวูต้องประเมินความเสี่ยงผลเสียและผลได้ เป็นสิ่งที่ทำให้กาเซียงเลือกที่จะเงียบ เพราะถ้าตอบออกไปว่าเลือกโจผีก็ต้องผิดใจกับโจซิดและถ้าเลือกตอบออกไปว่าโจซิดก็จะต้องผิดใจกับโจผี กาเซียงรู้หมดแต่เลือกที่จะเงียบ เขาเลือกตอบแบบยิงตรงเป้าแบบให้อีกฝ่ายคิดได้เองดีกว่า ผู้ฉลาดจะรู้เท่าทันว่าตนสามารถแสดงพฤติกรรมและทัศนคติให้อยู่ในกรอบจารีตประเพณีแม้ว่าจะไม่เคยเชื่อในสิ่งนั้นเลยก็ตามโจโฉในช่วงขาลงพ่ายแพ้ในยุทธการเซ็กเพ็กแตกทัพเรือเขาคือผู้นำที่ล้มแล้วลุกได้ไวมากถึงมากที่สุดและตลอดชีวิตของเขาล้มแล้วล้มอีกแต่เขาก็กลับมาได้ทุกครั้งไม่ว่าโจโฉจะรบแพ้หรือชนะเขาจะกล่าวขอบคุณฟ้าดินทุกครั้ง เมื่อรู้สึกขอบคุณไม่ว่าเรื่องจะแย่แค่ไหนจิตใต้สำนึกจะมองหาข้อดีจากสถานการณ์นั้นๆได้เสมอในครั้งที่โจโฉพ่ายแพ้ศึกใหญ่และหนีตายแทบเอาตัวไม่รอดการกล่าวขอบคุณฟ้าดินของเขาทำให้บรรดาลูกน้องต่างงงงวยโจโฉบอกกับบรรดาลูกน้องว่าที่เขากล่าวขอบคุณฟ้าดินเพราะตอนนี้เขามีลูกน้องผู้ติดตามหนีมาด้วยตั้งหลายคนต่างจากตอนที่หนีตังโต๊ะ ซึ่งตอนนั้นเขาหนีมาแค่คนเดียว การมีผู้หนีตามมาด้วยหลัก10 กว่าคนย่อมมีคนหุงหาอาหารให้เฝ้าระวังป้องกันให้ดีกว่าครั้งก่อนที่ควบม้าหนีมาแค่คนเดียวไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะหนีไปที่ไหนไม่มีใครคอยระวังป้องกันให้และไม่รู้ด้วยว่าจะเอาอาหารจากที่ไหนกินการขอบคุณฟ้าดินทำให้เขาตระหนักได้ว่า เขายังมีดีอีกหลายๆด้านและพร้อมจะกลับมาผงาดได้อีกครั้งเมื่อโจโฉเจอกับเรื่องไม่สบอารมณ์เขามักจะขำหรือหัวเราะออกมาได้เสมอเขาเคยศึกษาตำรายิ้มโบราณของจีนจนแตกฉานมันทำให้เขารู้ว่าการจมดิ่งกับอารมณ์ลบจะทำให้ยากที่จะลุกขึ้นใหม่ได้เขาจึงต้องขับไล่อารมณ์ลบด้วยการยิ้มหรือหัวเราะออกมาในยามที่พ่ายแพ้และไม่สบอารมณ์ ความผิดหวังและอารมณ์เสียมันจะบดบังสติปัญญาจนทำให้มองข้ามที่จะเรียนรู้จากบทเรียนนั้นๆจงใช้การขอบคุณในทุกๆสถานการณ์แบบที่โจโฉขอบคุณฟ้าดินจงใช้การยิ้มสู้ในทุกๆสถานการณ์แบบที่โจโฉใช้สุมาอี้กล่าวว่าคนโง่มักตกเป็นเหยื่อของคนฉลาดคนฉลาดมักจะแพ้ทางคนฉลาดแกล้งโง่ไม่มีใครชอบความรู้สึกว่าตัวเองโง่กว่าคนอื่น ไม่ว่าผู้ชายที่ต้องเบ่งอวดความสามารถกันหรือผู้หญิงที่ปั้นหน้าเข้าหากันคนญี่ปุ่นถือว่าการแกล้งโง่เป็นเวอร์ชั่นหนึ่งของการมีสติรู้ตัวมันคือการไม่ปล่อยตัวเองให้เข้าสู่โหมดอัตโนมัติที่ตอบสนองด้วยอารมณ์และสัญชาตญาณสมัยจินซีฮ่องเต้ยังเป็นเด็กไม่บรรลุนิติภาวะต้องตกอยู่ใต้เงื้อมือของหลีปู้เว่ยผู้สำเร็จราชการหากแต่เขาก็ฉลาดแกล้งโง่เอาตัวรอดมาได้จากภัยการเมืองสุมาอี้โดนลอยแพทางการเมืองพักราชการอยู่บ้านโจซองผู้คุมอำนาจในมือคิดอย่างเชิงจึงส่งลูกน้องไปเยี่ยมสุมาอี้ที่บ้านเพื่อสืบข่าวสุมาอี้รู้ทันจึงจัดฉากเล่นละครป่วยใกล้ตายเพื่อตบตาโจซองเมื่อโจซองวางใจเชื่อว่าสุมาอี้ป่วยจริงจึงยกกำลังออกไปนอกเมืองจากนั้นก็ถูกสุมาอี้ลุกขึ้นมาทำการยึดอำนาจล้มโต๊ะพลิกกระดานและได้รับชัยชนะการแกล้งโง่รับฟังดีกว่าการอวดฉลาดมัวแต่พูดการแกล้งโง่นอบน้อมถ่อมตนดีกว่าการหยิ่งพยองการแกล้งโง่ถามไถ่ล้วงข้อมูลดีกว่าการอวดฉลาดพล่ามน้ำไหลแกล้งโง่ไม่เลอะคือหนึ่งใน36กลยุทธ์จีนโบราณในยามที่สถานการณ์ไม่เป็นผลดีพึงสงบปากสงบคำไว้นิ่งสงบไม่เคลื่อนไหวดูดซ่อนตัวในบาดาลชั้น9เมื่อฟ้าเปิดสถานการณ์เป็นใจจึงเข้าจู่โจมคู่ต่อสู้โดยที่อีกฝ่ายไม่ทันระวัง
ดังอัศนียบาทฟาดลงมาจากสวรรค์ชั้น9การปฏิเสธสิ่งที่ไม่ใช่จะยากหรือง่ายขึ้นอยู่กับความชัดเจนของเป้าหมายยิ่งเป้าหมายคุณชัดเจนมากเท่าไหร่การปฏิเสธก็จะชัดและง่ายมากขึ้นเท่านั้นในเวลานั้นคงเบ้งซุ่มตัวอ่านหนังสืออยู่บ้านเขาอ่านหนังสือจนแตกฉานในหลายวิชาจึงเฝ้ารอโอกาสที่จะได้สร้างสรรค์และแสดงผลงานอย่างเต็มที่ในเวลานั้นผู้ที่ยิ่งใหญ่และมีอำนาจคับฟ้าคือโจโฉแต่ทว่าคนที่คงเบ้งเลือกไปทำงานด้วยคือเล่าปีที่คงเบ้งไม่ไปอยู่กับโจโฉและปฏิเสธเล่าเปียวกับซุนกวนนั้นก็เพราะเขารู้ดีว่าถ้าไปอยู่กับโจโฉจะไม่มีโอกาสได้แสดงความสามารถอย่างสูงสุดเพราะเรื่องการนำทัพโจโฉมักจะนำทัพด้วยตนเองเสมอมันเป็นการปิดโอกาสตัวเองแถมยังต้องตกอยู่ใต้ร่มเงาของบรรดาที่ปรึกษามากปัญญาของโจโฉอีกด้วยเหตุนี้คงเบ้งจึงปฏิเสธไม่ไปทำงานกับโจโฉเล่าเปียวเองแม้จะเป็นผู้อุปการะตระกูลของคงเบ้งมาตลอดแต่เล่าเปียวยังแก้ไขปัญหาภายในของตนเองไม่ได้เลยถ้าคงเบ้งไปทำงานด้วยจะฝากความหวังอะไรได้เขาจึงปฏิเสธไปถ้าคงเบ้งไปทำงานกับซุนกวนก็ต้องตกอยู่ใต้ร่มเงาของเตียวหุยและจิวยี่การจะใช้ความรู้ที่มีอยู่สร้างผลงานคงเป็นเรื่องยากหากว่าก้าวหน้ามากเกินไปก็จะข้ามหน้าข้ามตาบรรดาข้าเก่าเต่าเลี้ยงยังไงก็ต้องถูกสกัดดาวรุ่งอยู่ดีจึงตัดสินใจไม่ไปอยู่กับซุนกวนและที่คงเบ้งตัดสินใจไปอยู่กับเล่าปีก็เพราะว่าเล่าปีให้ความไว้วางใจและมอบอำนาจให้เขาอย่างสูงสุดเขารู้ดีว่าตัวเองจะได้สร้างสรรค์ผลงานด้วยสติปัญญาอย่างถึงที่สุดผู้มีปัญญาและอัจฉริยะจะรู้ว่าตัวเองไม่ต้องการอะไรจึงมีศิลปะในการตอบรับและปฏิเสธความอ่อนน้อมถ่อมตนคือเวทมนต์สู่ความสำเร็จการมีเมตตาและไมตรีจิตต่อกันมันสบายใจกว่าการคิดเอาชนะกันเป็นไหนๆการมีเมตตาและไมตรีจิตต่อกันทำให้เรามีภูมิต้านทานที่เพิ่มขึ้นเล่าปีหนีตายจากการลอบสังหารของซัวมอผู้กุมอำนาจแคว้นเกงจิ๋วการหนีตายครั้งนั้นทำให้เขาได้พบกับสุมาเต็กโชถ้าหากวันนั้นเล่าปีวางกล้ามว่าตัวเองคือพระเจ้าอาเล่าปีก็ไม่อาจรู้ได้ว่าสุมาเต็กโชจะมีทีท่าเช่นไรหากแต่เล่าปีเป็นผู้มีบุคลิกและอุปนิสัยถ่อมตนอยู่แล้วเมื่อได้พบเจอกันและมีโอกาสได้คุยกันจึงทำให้รู้สึกเป็นมิตรและไว้วางใจต่อกันได้การพบเจอกันในครั้งนี้ถือเป็นครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของเล่าปีเลยก็ว่าได้เพราะมันทำให้เล่าปีได้พบกับคงเบ้งที่เป็นลูกศิษย์ของสุมาเต็กโชและสุมาเต็กโชนี่เองที่เป็นคนแนะนำคงเบ้งให้ไปเป็นกุนซือให้เล่าปีภาษิตจีนโบราณกล่าวเอาไว้ว่าอ่อนหยุนพิชิตแข็งกล้าวเรื่องเดียวกันแข็งกล้าวผลลัพธ์ได้อีกแบบเรื่องเดียวกันอ่อนหยุนผลลัพธ์ได้อีกแบบและเรื่องเดียวกันอ่อนหยุนได้ผลลัพธ์ดีกว่าแข็งกล้าว39จิตวิทยาเหนือเมฆที่จะเสกให้คุณเหนือคนมีดังนี้ 1. อารมณ์ของคุณคืออนาคตของคุณเพราะฉะนั้นคุณจึงควรมีอารมณ์ดีในทุกๆวัน 2. ผู้ชนะคือผู้ที่พูดทุกอย่างได้ด้วยความแตกฉานผู้ที่แตกฉานในเรื่องใดเรื่องหนึ่งจนถึงขั้นอัจฉริยะจะสามารถอธิบายสิ่งใดให้ผู้อื่นเข้าใจได้โดยง่ายและทำได้จริง 3. ความอดทนจะทำให้คนเหนือคนได้ใครจะว่าใครจะนินทาเช่นไรมันเป็นธุระของเขาเราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้สิ่งที่เราทำได้คืออดทนให้ได้เงียบเข้าไว้และนิ่งสงบเพื่อสยบทุกสิ่ง 4. ผู้มีปัญญาคิดการสิ่งใดย่อมรู้จังหวะเร็วหรือช้ารู้ว่าสิ่งไหนควรทำก่อนทำหลังเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์สูงที่สุด 5. ไม่มีใครเก่งทุกเรื่องบนโลกใบนี้แต่เราทุกคนล้วนมีจุดแข็งเพียงแต่ว่าจุดแข็งนั้นๆอาจยังไม่ถูกค้นพบจงค้นหาจุดแข็งของตัวเองให้เจอแล้วเจรไนมันให้เปล่งประกายอย่างเต็มที่ 6.
พูดให้ฟังดังแค่หูทำให้ดูรู้ถึงใจจงเอาชนะด้วยการกระทำมิใช่คำพูดจงหลีกเลี่ยงการโต้แย้งที่ไร้ประโยชน์อย่าเสียเวลาอธิบายตัวตนให้คนที่เขาตัดสินคุณไปแล้วเพราะมันเสียเวลาเปล่า 7. อย่าเพิ่งอิจฉาสิ่งที่ผู้อื่นมีเพราะบางทีเราอาจมีดียิ่งกว่าเพียงแค่ว่ายังไม่ถึงเวลาปล่อยของอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับใครเพราะทุกคนมีจุดอ่อนจุดแข็งต่างกันและในช่วงเวลาหนึ่งของคนเรานั้นต่างมีเวลาที่เป็นจุดพีคขาขึ้นและขาลงที่ต่างช่วงเวลากัน 8. พูดให้น้อยกว่าที่จำเป็นการด่วนพูดอะไรไปโดยไม่สังเกตท่าทีของอีกฝ่ายให้ดีมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับคนตาบอดก่อนพูดควรสังเกตให้ดีว่าอีกฝ่ายมีสีหน้าแววตาและท่าทีอย่างไรเพราะแม้ว่าสิ่งที่พูดจะถูกต้องหากแต่ไม่ถูกกาลเทศะและเป็นการท้าทายอำนาจอาจทำให้พบจุดจบที่ไม่สวยได้ 9. ยิ่งตอบโจทย์ยิ่งได้รับความไว้ใจมองในมุมธุรกิจยิ่งตอบโจทย์ลูกค้าได้มากเท่าไหร่ยิ่งได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ามากเท่านั้นมองในมุมของลูกจ้างยิ่งคุณแก้ปัญหาและตอบโจทย์ให้องค์การได้มากเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งมีคุณค่าได้มากขึ้นเท่านั้นกลยุทธ์ของโจโฉคือไหวพริบเยี่ยมเปี่ยมลื่นไหลใส่ใจผู้ใหญ่และรู้ใจตอบโจทย์ 10. อย่าเด่นเกินหน้าเกินตาเจ้านายทำดีได้แต่อย่าเด่นจะเป็นภัย 11. ผู้ฉลาดรู้เท่าทันว่าตนสามารถแสดงพฤติกรรมและทัศนคติให้มันอยู่ในกรอบจารีตประเพณีแม้ว่าจะไม่เคยเชื่อในสิ่งนั้นเลยก็ตาม 12. การประเมินสถานการณ์ก็คือการวิเคราะห์คนให้มองว่าเขาจะเป็นอะไรได้บ้างในภายหน้ามิใช่มองแค่สิ่งที่เขามีอยู่ในปัจจุบัน 13. คนฉลาดย่อมได้ประโยชน์จากศัตรูของตนมากกว่าประโยชน์ที่คนโง่ได้รับจากมิตรของเขาความฉลาดในการแก้ปัญหาและการตัดสินใจที่ดีคือตัวชี้วัดศักยภาพความเป็นผู้นำ 14. คนที่ยิ้มได้ในวันที่ล้มหัวใจของเขาย่อมไม่ธรรมดาดังนั้นจงยิ้มวันละนิดจิตจะได้แจ่มใสและได้ไหวพริบเพิ่มด้วย 15. คนจริงเขาวัดกันที่ขาลงมิใช่วัดกันตอนขาขึ้นคนจริงจะไม่ซอยเท้าย่ำอยู่กับที่แต่คนจริงคือคนที่ล้มแล้วลุกไปต่อได้ 16. ใจแลกใจใช้ไม่ได้กับทุกคนจงระวังมิตรไม่จริงใจให้จงดีถ้าไม่อยากเสียใจจงอย่าไว้ใจใครนอกจากตนเอง 17. ผู้ชนะรู้ว่าตนชนะจึงลงมือผู้แพ้ลงมือแล้วจึงคิดหาชัยชนะโชคย่อมเข้าข้างคนกล้าหากแต่กล้าหาญต้องประกอบด้วยปัญญากำกับต้องประเมินผลได้ผลเสียทางหนีทีไล่เมื่อมั่นใจแล้วจึงลงมือ 18. ถึงกระดูกคนละเบอร์แต่ก็เจอได้ถ้าใจถึงรู้จักเลี่ยงได้เลี่ยงรู้จักเลี่ยงแข็งเพื่อตีอ่อนรู้จักฝึกปือฝีมือสะสมชั่วโมงบินจนแกล่งวิชาแล้วจะวัดได้ถ้าใจถึง 19. หากคุณสามารถคิดในมุมมองของอีกฝ่ายและตอบสนองความต้องการของพวกเขาได้โลกทั้งใบจะอยู่เคียงข้างคุณ 20. การแพ้อะไรมิน่าเจ็บใจเท่ากับแพ้ภัยตัวเองในบางสถานการณ์การรอคอยคือยุทธศาสตร์ที่ดีที่สุดหากแต่ต้องรอคอยอย่างรู้เท่าทันมิใช่รอคอยไปวันๆแบบกินนอนๆ 21. เคล็ดลับของนักการทูตระดับมหาสาริกาลิ้นทองคือมองหาข้อดีของอีกฝ่ายและพูดในสิ่งที่ดีของอีกฝ่ายเท่านั้น 22. นอนเป็นชีวิตเปลี่ยนคนที่กินนอนเป็นเวลาจะสามารถควบคุมอารมณ์ได้ดีการนอนคือฐานรากของสุขภาพที่ดีความสุขง่ายๆที่เราสามารถทำได้ด้วยตัวเองคือการนอนหลับให้เพียงพอ 23. อยู่ใกล้ดงเสือใจต้องนิ่งแกล้งโง่การล่าเสือของชาวจีนในโบราณนายพรานมักจะใส่ชุดหนังและจมูกเรียนแบบเสียงหมูเมื่อเสือเห็นก็จะคิดว่าได้อาหารอันโอชะเมื่อเสือย่องเข้ามาใกล้
นายพรานก็จะใช้อาวุธสังหารเสือจนได้รับชัยชนะจงเป็นคนฉลาดแต่แกล้งโง่อย่าเป็นคนโง่ที่อวดฉลาด24เสือที่มันได้รับน้ำดับกระหายแล้วย่อมหันหลังให้กับบ่อน้ำเมื่อการพึ่งพิงหมดสิ้นฉันใดมิตรไมตรีก็หมดสิ้นลงฉันนั้นถ้าอยากให้มิตรไมตรีคงอยู่ตลอดไปก็ต้องมีทักษะที่เป็นความสามารถพิเศษที่ไม่มีใครสามารถทดแทนได้25วิธีที่ง่ายและดีที่สุดในการสร้างโชคให้กับตัวเองคือการทำให้ผู้อื่นเห็นว่าสิ่งที่เราทำนั้นเอื้อประโยชน์ให้กับพวกเขาได้26การจะครองใจคนได้นั้นต้องประกอบด้วยทานการให้เงินให้รางวัลให้ความรู้และให้ใจหากแต่ต้องประเมินว่าจะต้องให้เช่นไรให้มากไปก็เหลิงให้น้อยไปอีกฝ่ายก็คิดเล็กคิดน้อย27ผู้ที่มองโลกในแง่บวกจะมองเห็นโอกาสจากสภาวะการต่างๆได้เสมอขอบคุณคำสั้นๆแต่มีพลังมหาศาลที่จะทำให้เรามองโลกในแง่บวกได้ตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอนลองขอบคุณทุกๆสิ่งที่เข้ามาแล้วจะพบว่าโลกอันแสนวุ่นวายและโกลาหลใบนี้มีเรื่องราวดีๆให้ได้ยิ้มและขอบคุณได้เสมอ28ปฏิเสธไม่เป็นชีวิตลำเค็ญแน่นอนบางครั้งชีวิตคนเราอาจรู้สึกทุกข์และเครียดเพราะรู้สึกว่าตัวเองถูกกดดันและเพราะว่าปฏิเสธใครไม่เป็นในบางครั้งการตอบตกลงทั้งๆที่ในใจลึกๆคือคำตอบว่าไม่อาจทำให้เสียสุขภาพจิตได้อย่าแคร์ทุกสิ่งอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตต้องเลือกแคร์ในสิ่งที่สำคัญต่อชีวิตจริงๆเท่านั้นผู้ฉลาดจะรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรผู้มีปัญญาจะรู้จักทิ้งสิ่งที่ไม่ต้องการ29เมื่อสถานการณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งออกตัวแรงรู้จักเป็นมิตรที่ดีต่อทุกฝ่ายแต่ต้องมีไพ่ตายไว้ในมือเพื่อรู้หลบเป็นปีกและรู้หลีกเป็นหาง30ความเก่งที่อยู่เหนือความเก่งคือความเก่งในการดูแลอารมณ์ของตนเอง31ถ้าไม่อยากติดกระดุมเม็ดแรกผิดก็ต้องหมั่นรับคมความคิดบ่อยๆด้วยการฟังพูดอ่านเขียนและหมั่นสนทนากับผู้รู้อยู่เสมอเพื่อรับรู้ข้อมูลจากโลกภายนอกเพื่อจะได้มีภูมิต้านทาน32มิตรแท้จะอยู่กับเราในยามยากมิตรแต่ปากยามยากจะหายไปด้วยเหตุนี้จึงจำเป็นต้องคบแต่กัลยาณมิตรที่ดี33โฟกัสคือการจดจ่อคนที่ประสบความสำเร็จล้วนแต่จดจ่อและต่อเนื่องจะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้จงโฟกัสพลังบวกอย่างจดจ่อและต่อเนื่องเพราะสมองของมนุษย์รองรับความคิดได้ทีละอย่างเท่านั้นหากคุณโฟกัสพลังบวกชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น34อยากได้ต้องกล้าแลกผู้ที่กล้าแลกย่อมได้รับเสมอหากอยากเป็นยอดฝีมือในเรื่องใดต้องมุ่งมั่นทุ่มเทในเรื่องนั้นให้มากกว่า 10,000 ชั่วโมง35เอาตัวรอดคือยอดกลยุทธ์ต้องอยู่ให้เป็นต้องแกล้งโง่และต้องพึ่งพาตนเอง36ม้าดีต้องพยศคนเก่งๆย่อมมีความเป็นตัวของตัวเองสูงไม่ยอมก้มหัวให้ใครง่ายๆหากว่าสามารถปราบพยศได้มิต่างจากได้ยอดอาชาไว้ใช้งานการรู้จักให้เกียรติกันเชื่อมั่นไว้วางใจและจริงใจต่อกันอาจทำให้ม้าพยศตัวนี้ยอมทำงานให้ด้วยใจได้37การยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีคือพลังบวกมันเป็นการเปิดพลังบวกให้เราได้เรียนรู้ข้อดีจากพวกเขา38รู้หยุดในเวลาที่ควรหยุดมิได้หมายถึงการมิกล้าเสี่ยงมิได้หมายถึงการไม่ยอมลงมือทำอะไรเลยหากแต่มันคือการรู้ว่าเมาแล้วไม่ควรขับรถและมันคือการรู้ว่าง่วงแล้วก็ไม่ควรขับรถเหมือนกัน39ความอ่อนน้อมถ่อมตนนั้นจะปราศจากอ่อนนอกแข็งในมิได้เลยเพราะถ้าอ่อนไปก็จะโดนข่มและถูกเอาเปรียบ
ต้องอ่อนหยุ่นพิชิตแข็งกร้าวประดุจน้ำที่มันไหลคดเคี้ยวตามสภาวะลงสู่ที่ต่ำหากแต่น้ำก็พร้อมที่จะเป็นคลื่นยักษ์สึนามิที่พร้อมจะทำลายทุกสิ่งได้เช่นกันถ้าจำเป็นขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้39จิตวิทยาเหนือเมฆที่จะเสกให้คุณเหนือคนความคิดที่ชาญฉลาดอาจดูน่าอัศจรรย์ราวกับปาฏิหาริย์เพราะมันสามารถบันดาลเงินทองกองโตสร้างงานสร้างอาณาจักรยิ่งใหญ่ได้อย่างเหลือเชื่อราวกับมีแก้วสารพัดนึกอยู่ในหัวปาฏิหาริย์ทางความคิดเกิดจากนิสัยช่างคิดอย่างมีเป้าหมายที่ชัดเจนจนกระทั่งเป็นสมาธิหนักแน่นอยู่กับเป้าหมายที่เลือกก่อให้เกิดพลังแรงพอที่จะสร้างความสำเร็จได้ แม้เป้าหมายจะเริ่มต้นจากวิมานในอากาศก็ตามหนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่าฉลาดทางจิตเขียนโดยคุณดังตรินความฉลาดขั้นสูงสุดที่ผ่านบันไดความฉลาดทางความคิดและความฉลาดทางอารมณ์คนเราจะฉลาดทางจิตได้ต้องมีบทฐานสำคัญคือฉลาดทางความคิดและฉลาดทางอารมณ์หนังสือเล่มนี้ออกแบบมาเพื่อทะลวงจุดบอดที่แต่ละคนติดอยู่ที่คนเราคิดไม่ได้ คิดไม่เป็นและชอบคิดอะไรโง่ๆซึ่งมันมักจะเกิดจากการไม่ชอบตั้งเป้าหมายและไม่เคยสร้างเป้าหมายให้แจ่มชัดขึ้นในใจปฐมบทที่จะช่วยให้คุณฉลาดทางความคิดคือการตั้งเป้าหมายให้ถูกและชัดเจนเป้าหมายของคนเพียงคนเดียวที่ทำได้สำเร็จสามารถเปลี่ยนชีวิตคนหลายพันล้านได้บิลเกตผู้มีวิสัยทัศน์ที่แจ่มกระจ่างและกระชับเขาตั้งเป้าหมายว่า คอมพิวเตอร์1เครื่องต้องมีบนโต๊ะทำงานทุกตัวและในบ้านทุกหลังในสมัยนั้นแม้แต่บริษัทคอมพิวเตอร์ยักษ์ใหญ่อย่าง IBM ยังมองว่าคอมพิวเตอร์เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ยากมีเพียงผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นที่จะได้ใช้งานแต่ทว่าบิลเกตมีพลังเพียงพอที่จะเปลี่ยนโลกได้จริงๆโจทย์ของเขาก็คือทำอย่างไรให้คอมพิวเตอร์ใช้ง่าย เพื่อให้ชาวบ้านร้านถิ่นทั่วไปมาใช้กันเยอะๆ และคำตอบที่เขาได้คือต้องมีซอฟต์แวร์จัดการคอมพิวเตอร์ที่สามารถสั่งงานผ่านรูปภาพกราฟิกได้ซึ่งนั่นก็คือระบบปฏิบัติการ Windows นั่นเองบิลเกตสามารถเปลี่ยนวิถีชีวิตผู้คนได้ด้วยการตั้งเป้าเปลี่ยนโลกความคิดของคนเราเป็นคลื่นพลังไฟฟ้าชนิดหนึ่งเมื่อรวบรวมความคิดได้เข้มข้นพอมันจะปรับโครงสร้างของสมอง มันจะเป็นชนวนให้ร่างกายทั้งระบบเปลี่ยนแปลง แค่คิดเป็นคุณก็เพิ่มพลังให้ชีวิตได้ แค่คิดเป็นคุณก็เปลี่ยนลบให้เป็นบวกได้ และแค่คุณคิดเป็นคุณจะกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองได้ การทดลองทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับอิทธิพลทางความคิด โดยดรเดวิดแฮมิลตันเขาได้นำคนที่เล่นเปียโนไม่เป็นแบ่งออกเป็น2กลุ่ม โดยคนทั้ง2กลุ่มมีพื้นฐานการศึกษาและสติปัญญาระดับเดียวกัน กลุ่มแรกถูกกำหนดให้เล่นเปียโนจริงทุกวัน ส่วนกลุ่มที่2นั้นให้คิดเล่นเปียโนในใจทุกวัน ก่อนเข้าร่วมการทดลอง คนทั้ง2กลุ่มถูกสแกนสมองไว้เพื่อเป็นข้อมูลอ้างอิง เมื่อการทดลองผ่านไประยะหนึ่งก็ทำการสแกนสมองอีกครั้ง โดยโฟกัสส่วนที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมนิ้วมือ ผลปรากฏว่า สมองส่วนดังกล่าวมีการเจริญเติบโตทั้ง2กลุ่ม จากผลการทดลองพอจะบอกได้ว่าความคิดก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพได้จริงๆแม้ไม่ต้องมีผลการทดลองมายืนยันมนุษย์เราก็รู้สึกได้ด้วยตนเองอยู่แล้ว อย่างตอนที่คุณเป็นไข้ถ้าคิดว่ายังไงก็ต้องลุกขึ้นไปทำงานให้ได้ร่างกายของคุณจะตอบสนองเป็นความรู้สึกที่แข็งแรงขึ้นและมีพละกำลังมากขึ้น แต่ถ้าคุณคิดว่ายังไงก็ไปทำงานไม่ไหวแน่ๆคงต้องนอนนิ่งๆอยู่อย่างนี้ร่างกายของคุณก็จะตอบสนองเป็นความรู้สึกอ่อนแอและไร้เรี่ยวแรงเพราะความคิดมันมีพลังบันดาลให้คุณได้ตามที่ใจปรารถนาไม่ว่าคุณจะเชื่อว่าตัวเองเกิดมาโดยบังเอิญเกิดมาตามพรหมลิขิตหรือเกิดมาตามวิบากกรรมผลแห่งกรรมเก่าก็เป็นสิ่งที่ทำให้คุณได้เกิดมา แต่กรรมใหม่คือการเลือกตัดสินใจโต้ตอบกับชะตากรรมกรรมเก่าตกแต่งให้หน้าตาดีกรรมใหม่คือตัดสินใจเอาหน้าตาดีไปหลอกลวงคนอื่นหรือตัดสินใจเอาหน้าตาดีไปช่วยเหลือคนอื่น
กรรมเก่าตกแต่งให้ยากจนข้นแค้นกรรมใหม่คือการตัดสินใจคดโกงคนอื่นหรือตัดสินใจฮึดสู้ด้วยลำแข้งของตัวเองกรรมเก่าตกแต่งมาตามชะตากรรมกรรมใหม่ตัดสินใจโต้ตอบพยายามเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีหรืองอมืองอเท้ารอคนอื่นโดยไม่ลงมือทำอะไรเลยการตัดสินใจของคุณคือสิ่งที่จะกำหนดอนาคตของคุณต้องตัดสินใจอย่างมีเป้าหมายและมีสติ คุณต้องพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับผลลัพธ์คุณต้องเข้มแข็งพอที่จะรับผิดชอบการตัดสินใจของตัวเองเพื่อจะเลือกเส้นทางชีวิตที่สว่างไสวได้ง่ายขึ้นใครๆก็เหมือนมีสองคนอยู่ในตัวคนหนึ่งฉลาดคิดให้เป็นสุขอีกคนโง่คิดให้เป็นทุกข์ความฉลาดทางอารมณ์ไม่ใช่อะไรแปลกใหม่มันก็แค่การเข้าข้างคนที่เลือกคิดให้เป็นสุขเพื่อช่วยให้คุณมีอำนาจอยู่เหนือคนที่เลือกคิดให้เป็นทุกข์ จากนั้นก็ขับไล่ให้มันออกไปจากตัวคุณเพื่อให้คุณเหลือไว้แต่คนที่ฉลาดคิดให้เป็นสุขก็พอการเข้าข้างความฉลาดทางอารมณ์ไม่ได้ยากอย่างที่คิดแค่เปลี่ยนจากที่เคยโวยวายทันทีเป็นสงบนิ่งแค่เปลี่ยนจากคำพูดที่เคยทิ่มแทงให้คนอื่นเจ็บเป็นคำพูดที่ใจเย็นสบายหูแค่เปลี่ยนจากการเก็บเรื่องที่ทำให้คิดมากเป็นค้นหาเรื่องที่ทำให้คิดดี แค่เปลี่ยนจากอารมณ์เร่งร้อนเป็นสมาธิที่สงบสุข การรู้จักคิดขั้วตรงข้ามกับอารมณ์โง่จะทำให้เกิดความฉลาดทางอารมณ์ได้ เมื่อรู้สึกว่าตัวเองคิดลบก็ให้เปลี่ยนเป็นคิดบวกทันที เจ้าของวาทะไม่มีเวลาเหลือพอให้ล้างแค้น เขาติดคุกเป็นเวลา 27 ปีโทษฐานเป็นนักเคลื่อนไหวตัวยงในการต่อต้านการถือสีผิว ระหว่างถูกจำคุก ชื่อเสียงของเขาเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในฐานะผู้นำชนผิวดำคนสำคัญที่สุดในแอฟริกาใต้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีคศ1975เมื่อเขาได้รับข้อเสนอว่าจะถูกปลดปล่อยให้เป็นอิสระ ถ้าหากทำให้ขบวนการของเขาปลดอาวุธได้ เขาปฏิเสธโดยยืนยันว่าอิสรภาพส่วนตัวไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการ หลังจากนั้นไม่นานเมื่อเกิดการเปลี่ยนประธานาธิบดี เขาก็ได้รับอิสรภาพ หลังออกจากคุก เขามีพลังศรัทธาของประชาชนหนุนหลังมากพอที่จะก่อความรุนแรงแค่ไหนก็ได้ แต่ทว่าเขากลับเลือกกล่าวคำพูดที่กินใจ เพื่อให้คนที่ดูถ่ายทอดสดทั่วโลกเกิดสำนึกในทางสันติภาพแทนการปลุกระดมให้คนเกิดความเครียดแค้นและห้ามหันกันแบบไม่รู้จักจบสิ้นเขากลายเป็นประธานาธิบดีคนแรกที่ได้รับการเลือกตั้งตามกระบวนการทางประชาธิปไตยอย่างถูกต้องจุดยืนแห่งสันติภาพอันมั่นคงช่วยให้อารมณ์ของเขาคงเส้นคงวาแม้จะได้รับความไม่เป็นธรรมอย่างน่าคับแค้นที่สุด แต่เขาก็ไม่เสียเวลาคิดล้างแค้น เขาเลือกที่จะใช้มันเป็นโอกาสสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกฝ่ายเกิดสำนึกทางสันติภาพอย่างถึงที่สุด การแก้แค้นด้วยมหาสันติภาพของเนลสันแมนเดลาและการควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ของเนลสันแมนเดลาสามารถช่วยให้คนอื่นมีความฉลาดทางอารมณ์ได้เป็นล้าน คนฉลาดคือคนที่สามารถถอดเอาความคิดเพี้ยนๆออกจากวิธีแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็ว ความคิดเพี้ยนๆที่ว่านี้เกิดจากอารมณ์รักแรงและเกลียดแรงซึ่งเป็นบ่อกเกิดของอารมณ์โง่ๆมันคือเมฆหมอกบดบังความฉลาดที่แท้จริง การหมั่นทบทวนตัวเองอยู่เสมอ การทำความเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยเหตุและผล มันจะทำให้คุณรอดพ้นจากอารมณ์โง่ๆเหล่านี้ได้ ในทางจิตเวชระดับโลกยอมรับกันแล้วว่าการสวดมนต์เป็นวิธีที่ให้ผลดี ได้ผลเร็วและลงทุนน้อย ในการช่วยให้ร่างกายหลั่งสารดีๆ เกิดความรู้สึกชุ่มชื่นและคลายปลมเครียดทำให้สมองได้ตั้งหลักใหม่ทำให้สมองคิดน้อยลงและมีระบบระเบียบมากขึ้น ในทางพุทธบทสวดที่ดี บทสวดที่เย็นและบทสวดที่เป็นหลักใจที่ทำให้ผู้สวดตั้งต้นคิดใหม่ด้วยแสงสว่างได้คือบทสวดที่ชวนใจให้สละความโลภและบทสวดที่ชวนใจให้สละความเห็นแก่ตัวที่เกาะกินใจ ซึ่งนั่นก็คือบทสวดอิติปิโสเป็นบทสวดที่สรรเสริญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ที่สวดเป็นจะประจักษ์ถึงประสบการณ์ทางธรรมชาติได้ว่ายิ่งให้ไปยิ่งได้มาการสวดมนต์ให้ช้าและชัดเจน
การเปล่งเสียงออกมาเต็มปากเต็มคำโดยมีเป้าหมายว่าจะถวายแก้วเสียงเป็นเครื่องบูชาเมื่อเป้าหมายชัดเจนว่าคุณจะถวายแก้วเสียงจิตย่อมเล็งไปที่การสวดและการเปล่งเสียงทำให้จิตมีสมาธิกับการสรรเสริญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้ความสว่างเย็นและความชุ่มชื่นอันศักดิ์สิทธิ์บังเกิดขึ้นตอนใกล้ตายทุกคนจะรู้ว่าถ้าฉลาดจริงต้องเอาตัวรอดได้แต่ถ้าว่าไม่มีใครฉลาดขึ้นเพราะใกล้ตาย ความโง่ทางจิตที่สั่งสมมาทั้งชีวิตทำให้คนทั้งโลกกลัวตายกันหมดจะเว้นไว้ก็แต่คนที่ยังมีชีวิตอยู่คนที่ยังมีสตินานพอจะสั่งสมความรู้เพื่อให้รู้ทางสร้างความสว่างให้แก่จิตภายในเพื่อให้รู้ทางเห็นความจริงที่เป็นภาพลวงตากระทั่งรู้จักตัวเองต่างไปจากเดิมกระทั่งเห็นชัดว่าตนไม่ใช่ก้อนอัตตาตัวตนแต่ที่แท้คือชิ้นส่วนอนัตตาที่ไม่มีตัวตน เกาะกลุ่มประชุมกันอยู่เพียงไม่นาน อย่างไรก็ต้องแยกย้ายหายสูญเมื่อรู้ได้แบบนี้ ความฉลาดจริงจึงปรากฏ ความจริงก็คือจุดเริ่มต้นของชีวิต ทุกคนโง่ทางความคิดเท่ากันหมด จึงจำเป็นต้องเรียนรู้วิธีคิด ทั้งจากผู้เลี้ยงดูและจากประสบการณ์ของตนเอง จึงค่อยคิดอ่านได้ฉลาดขึ้นเรื่อยๆ จะฉลาดทางความคิด ต้องฝึกแก้ปัญหาบ่อยๆ ต้องฝึกคิดหาทางเอาสิ่งที่ต้องการมาให้ได้ ต้องฝึกคิดล่วงหน้าเป็นชั้นๆ ต้องฝึกคิดเป็นระบบระเบียบอย่างมีเป้าหมาย จะฉลาดทางอารมณ์ ต้องฝึกคิดให้เป็นบวกบ่อยๆ ต้องฝึกคิดหาของดีจากสถานการณ์เสียหายให้ได้ ต้องฝึกคิดวางแผนเกี่ยวกับอนาคตที่ดีขึ้น ต้องฝึกคิดพักผ่อนและท่องเที่ยวให้ถูกเวลา จะฉลาดทางจิต ต้องฝึกรู้ให้ตรงจริงบ่อยๆ ต้องฝึกรู้ทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายต่างก็ต้องหายไปเท่ากัน ต้องฝึกรู้ว่าอดีตและอนาคตไม่ได้มีราคาอันใด ต้องฝึกรู้ว่าไม่มีเป้าหมายใดเกินจากความพ้นทุกข์ได้ ความฉลาดทางจิตไม่ได้เริ่มจากการรู้รอบตอบโจทย์ได้เกี่ยวกับเรื่องนอกตัว แต่มันคือการรู้สึกถึงความจริงในตน คุณยังคงเห็นด้วยตาเปล่าเหมือนเดิม แต่จะเห็นตัวตนแตกต่างออกมาจากความรู้สึกข้างในเป็นหลัก ความจริงเกี่ยวกับตัวเองจากภายในคือความจริงที่ดูเผินๆเหมือนคนอื่นก็รู้ แต่ไม่มีใครอยากรู้ให้จริง เพราะไม่ทราบว่าจะรู้ไปทำไม รู้ไปก็ไม่ได้เงิน รู้ไปก็ไม่ได้สนุกสนานเฮฮา แต่ทว่าเพียงคุณรู้จริงเกี่ยวกับเรื่องข้างในอย่างถูกจุด คุณก็จะทราบด้วยตนเองว่าความฉลาดที่แท้เหมือนการไปถึงจุดสูงสุดแล้วคืนสู่สามัญ เมื่อรู้ได้เช่นนี้ คุณอาจยิ่งฉลาดทางความคิดและยิ่งฉลาดทางอารมณ์ทำให้ก้าวหน้าในทางโลกได้ไม่แตกต่างจากคนอื่น จะแตกต่างก็ตรงที่จิตใจภายในไม่ต้องทนทุกข์อีกต่อไป คนเราชอบความสงบใจ แต่ไม่ชอบสร้างเหตุให้ใจสงบ คนเราชอบให้คนอื่นแสดงความอ่อนโยน แต่ไม่ชอบทำตัวให้อ่อนโยน การทำตัวอ่อนโยนเริ่มต้นได้ด้วยการไหว้ เพราะการไหว้อย่างอ่อนโยนจะทำให้จิตใจอ่อนโยน ทำให้สลายทิฐิมานะอันกระด้าง ทำให้บรรเทาโทสะอันร้อนแรงและระงับอารมณ์ฟุ้งซ่านได้ ยิ่งไหว้บ่อย ยิ่งมีโอกาสสะสมความอ่อนโยนบ่อย บางครั้งการไหว้ก็เป็นสิ่งที่ฝืนทิฐิมานะ เมื่อต้องไหว้คนอื่นก่อนทั้งที่ไม่นับถือกัน มันทำให้รู้สึกเปลืองมือ และทำให้รู้สึกกระด้างกระเดื่องเพราะไม่อยากไหว้ แม้กระทั่งการไหว้พระปฏิมา อันเป็นสัญลักษณ์ของบุคคลผู้น่าเคารพสูงสุด แม้จะรู้ว่าเป็นเครื่องฝึกใจเข้าสู่วิถีความนอบน้อมสุดใจ ที่ลงทุนน้อยแต่ได้กำไรทางใจมาก ก็ยังไม่ค่อยอยากทำ คนที่ไม่เข้าใจถึงกับมองเป็นเรื่องเสียเวลาเปล่ากับการกราบไหว้สิ่งไร้ชีวิต คนที่เป็นแบบนี้เพราะไม่เห็นเข้ามาข้างใน ว่าพระปฏิมาเป็นสิ่งที่ทำให้น้อมจิตถึงพระคุณแห่งพระพุทธะ คนที่เป็นแบบนี้ เพราะไม่รู้ว่าเมื่อไหว้ผู้รู้ย่อมมีส่วนแห่งความเป็นผู้รู้ แม้จะนบไหว้เพียงสัญลักษณ์ของผู้รู้ จิตใจก็จะเต็มไปด้วยอาการนบไหว้ผู้รู้ และเข้าถึงอาการรู้อยู่เต็มอกว่าสว่างแจ้ง ผู้ไหว้พระปฏิมาโดยสักแต่ใช้ตามองว่าเป็นหุ่นปั้นไร้ชีวิต มักเกิดความรู้สึกรีบร้อน อยากไหว้ให้จบไวๆไหว้ลวกๆไหว้เกรงๆไหว้ฝืนๆไหว้แบบขอไปที การไหว้แบบนี้ทำให้ใจไม่สงบ ไม่อ่อนโยน
จิตใจกล้าวกระด้างใจร้อนและฟุ้งซ่านง่ายคนที่ฉลาดรู้ภาวะทางจิตจะเห็นว่าการไหว้พระเป็นของใหญ่จะน้อมใจไหว้จะค้อมศีรษะด้วยจิตอันงามมงคลอันงามจึงปรากฏอยู่เหนือศีรษะมงคลอันสว่างอยู่เหนือศีรษะจะรู้ได้เฉพาะตนและรู้ได้ด้วยจิตที่ฉลาดมนุษย์รู้ดีว่าตัวเองเป็นสิ่งมีชีวิตชั้นสูงเพราะมีร่างกายที่ตั้งตรงมีแขนขาให้เกิดท่วงท่าเดินเหินหรือหยุดนิ่งได้สง่างามสง่างามเหนือกว่าสิ่งมีชีวิตอื่นที่ต้องเคลื่อนไหวสี่ขาและเลื้อยคลานไปตามพื้นแม้จะเปรียบเทียบกับสิ่งมีชีวิตอื่นบนโลกแล้วชนะเลิศถึงที่สุดแล้วมนุษย์ที่อยู่ใกล้กันก็ยังคงรู้สึกได้ถึงออร่าที่เปล่งประกายไม่เท่ากันอันที่จริงออร่าแบบผ่องๆสร้างง่ายกว่าที่คิด ถ้าอยากให้ออร่าผ่องจริงผ่องนานต้องสวดมนต์เป็นประจำต้องตั้งใจถือศีลไม่ให้ขาดพอเวลาผ่านไปก็จะรู้สึกถึงประกายออร่าที่สว่างเรืองขึ้นความเคารพรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยใจบริสุทธิ์ช่วยให้ออร่าดูขลังสดชื่นทรงพลังและช่วยให้คนเห็นรู้สึกเบิกบานผู้คนส่วนใหญ่จะนึกรักใคร่เอ็นดูทันทีที่พบกันการฝึกสวดมนต์อย่างมีความสุขให้ได้ทุกวัน นับเป็นก้าวกระโดดในการสร้างออร่าลงทุนน้อยแต่ได้ผลมากสามารถดึงดูดสิ่งที่ดีงามให้เพิ่มเข้ามาในชีวิตได้ในเวลาอันสั้นคนฉลาดทางจิตย่อมมีกุศลจิตในใจวิธีฝึกสังเกตว่ากุศลจิตหน้าตาเป็นอย่างไรเบื้องต้นให้ดูที่ความรู้สึกเบาชุ่มชื่นและสว่างยกตัวอย่างเช่นช่วยเหลือใครแล้วรู้สึกโล่งเบาชุ่มชื่นและสว่าง ถ้ารู้สึกไม่มากถือเป็นกุศลจิตอ่อนๆ แต่ถ้าใส่บาตรพระด้วยความปลื้มปิติรู้สึกโล่งเบามากชุ่มชื่นมากและรู้สึกสว่างออกมาจากข้างในความรู้สึกแบบนี้ถือเป็นกุศลจิตแก่กล้ากุศลจิตโดยทั่วไปมักเกิดจากกุศลเจตนาหรือความตั้งใจดีเป็นหลักเพราะความตั้งใจดีนั้นมีได้เรื่อยๆในแต่ละวันที่ต้องพบปะผู้คนคนเราคงรู้สึกคิดช่วยคนไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอยู่แล้วไม่ว่าจะช่วยตามหน้าที่หรือช่วยเพราะอยากช่วยก็ทำให้เบาใจและชุ่มชื่นใจเกิดเป็นกุศลจิตอ่อนๆได้ถ้าคุณช่วยคนอื่นแม้ไม่ต้องช่วยและช่วยแบบไม่หวังสิ่งตอบแทนมันจะทำให้คุณมีกำลังใจในการทำกุศลมากขึ้นยิ่งคุณสร้างกุศลมากเท่าไหร่ชีวิตคุณก็จะมีความสุขมากขึ้นเท่านั้นเมื่อไหร่ที่คุณทำดี เมื่อนั้นความสว่างทางใจก็จะเกิดขึ้น เมื่อคุณมีความฉลาดทางจิต คุณจะไม่มีการขาดสติ คุณจะไม่มีการโมโหจัด และคุณจะหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง เมื่อคุณฉลาดทางความคิด คุณจะเอาตัวรอดได้เป็นครั้งๆเมื่อคุณฉลาดทางอารมณ์ คุณจะพาใจรอดได้เป็นคราวๆเมื่อคุณฉลาดทางจิต คุณจะรอดพ้นทั้งตัวและใจตลอดไป ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้ฉลาดทางจิตขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีและมีความสุขขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีกว่าเมื่อวานขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรักและถ้ารักในการพัฒนาตัวเองกดติดตามเลยค่ะ